สวัสดีครับต้อนรับผู้สู่รายการคุยคลายข่าวทาง NBT 2 HD นะครับเช้าวันนี้อยู่กับผมวิรานันท์กันหาและคุณชูวัฒน์เลิศสิริสุขนะครับแหมเพิ่งรู้ว่าวันนี้เป็นวันข้าวและชาวนาไทยครับก็ข้าวเลยนานๆก็จะได้เห็นรัฐมนตรีเกษตรแถลงก็ให้ความสำคัญกับวันนี้ครับผมนะครับซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์สำคัญนะฮะถ้าจะแบบให้เข้ากับสถานการณ์ผมจะถามพี่ชูวัฒน์ว่าจะได้เห็นท่านอยู่ในตำแหน่งอีกนานไหมครับอยู่ในตำแหน่งอีกนานไหมไม่รู้แต่อยู่ในบทบาททางการเมืองเนี่ยน่าจะอีกนานพอพรรคกล้าทำก็นับวันจะแข็งแรงขึ้นทุกวันใช่นะครับก็ชวนพลพรรคทางการเมืองมาร่วมทำงานพรรคกล้าทำกันอีกโอ้โหหลายคนเลยนะฮะก่อนหน้านี้ก็เปิดตัวไปแล้วครับเนี่ยก็ เป็นพรรคที่พูดง่ายๆว่ามีโอกาสลุ้นพรรคอันดับ2หรือไม่ก็อันดับ3ครับเอางี้อาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายค้านแน่ๆครับน่าจะเบียดขับกับพรรคภูมิใจไทยพอสมควรโอ้โหนะฮะคุณผู้ชมที่ติดตามทางออนไลน์อยู่คงจะไม่ทราบว่าเราคุยเรื่องอะไรกันเพราะว่าทางทีวีเมื่อสักครู่นี้นะครับมีการเผยแพร่เป็นแถลงการนะครับในเรื่องในวันข้าวและชาวนาไทยนะครับโดยคุณนฤมล พิญโยสินวัตรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรครับผมนะฮะมีโอกาสย้อนกลับไปดูได้นะครับส่วนใครที่ติดตามอยู่อย่าลืมนะฮะที่จะเข้าไปแสดงความเห็นผ่านทางออนไลน์กันได้นะครับผ่าน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอขณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram นะฮะใน X แล้วก็ใน TikTok ด้วยนะครับแล้วก็อีกแพลตฟอร์มของ NBT ก็คือ prdee.prd.go.th ก็จะมีทั้งรายการสดแล้วก็รายการย้อนหลังให้ติดตามกันนะฮะครับอีกช่องทางหนึ่งครับคำดีทีวีไม่มาไม่ได้ครับเพราะว่าคลิปสั้นของรายการหลายคลิปก็จะนำไปเผยแพร่ในX แล้วก็ทาง TikTok ด้วยนะครับอย่าง X @ คำดีทีวีส่วน TikTok ก็คือคำดีทีวี5นั่นเองครับนะฮะวันนี้มีหลายเรื่องเลยครับทั้งเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจสังคมนะครับแน่ๆเลยก็คือเรื่องของความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาตามแนวชายแดนนะครับที่บางฝ่ายก็บอกว่าเดี๋ยวจะเป็นศึกยาวบางฝ่ายก็บอกว่าน่าจะจบที่โต๊ะเจรจาไม่น่าไปถึงศาลโลกได้ครับมันยาวอยู่แล้วฮะครับโดยประวัติศาสตร์มันก็ยาวมาตั้งแต่สมัยนู่นละฮะครับสมัยเจนละสมัยฟูนันอะไรกันมาตลอดนะฮะก็เป็นความสัมพันธ์ยังไงก็หนีกันไม่พ้นละฮะเขาเป็นเพื่อนบ้านกันเพราะนั้นมันจึงเกิดกระบวนการและกลไกมาตลอดจนกระทั่งมีข้อตกลง MOU 43ที่เป็นวิธีการคุยกันวิธีการที่จะสร้างสัมพันธ์และข้อตกลงร่วมกันต่างๆนะฮะก็สานต่อกันมาจากตรงนั้นโดยประวัติศาสตร์นะครับก็เดี๋ยวว่ากันในรายละเอียดว่าข่าววันนี้มันคืบหน้าอะไรไปถึงไหนใช่มีเรื่องของ Entertainment Complex ด้วยนะครับที่เมื่อวานนี้มีการแถลงข่าวโดยคุณจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์แล้วก็คุณศึกษิต ศรีจอมขวัญอีกประเด็นหนึ่งก็คือปรับครม.ก็มีด้วยเหมือนกันอันนี้เกริ่นให้ทราบก่อนว่าวันนี้เราจะได้รับรู้อะไรบ้างวันนี้สารบัญก่อนสารบัญก่อนหาสารบัญก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะสำหรับหนังสือวันนี้ครับผมเมื่อสักครู่นี้คุยเรื่องข้าวไปแล้วแต่ขอเริ่มต้นที่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนกันหน่อยปีนี้สำคัญมากเพราะเป็นครบรอบ50 ปีของการเกิดความสัมพันธ์ทางการทูตกับสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้หานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยเนี่ยก็เข้าเยี่ยมคารวะแผ่คุณแพทองธารนายกนะฮะเพื่ออำลาโอกาสพ้นจากหน้าที่ครับท่านเอกอัครราชทูตเนี่ยอยู่ที่ประเทศไทยปฏิบัติหน้าที่มาประมาณ3 ปี 10 เดือนแล้วนะครับตลอดเวลาที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็เน้นย้ำเกี่ยวเรื่องของความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับจีนนะครับบอกว่าแน่นแฟ้นในทุกระดับมากยิ่งขึ้นนะครับทางด้านนายกเองก็ขอบคุณและชื่นชมเอกอัครราชทูตจีนที่มีบทบาทสำคัญและเป็นกำลังสำคัญในกระบวนการระหว่างการประสานงานระหว่างรัฐบาลทั้ง2ประเทศนะครับแล้วก็บอกด้วยนะครับว่ารัฐบาลไทยเนี่ยพร้อมที่จะทำงานร่วมกับเอกอัครราชทูตจีนคนใหม่อย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะยกระดับความสัมพันธ์แบบแนบแน่นยิ่งขึ้นต่อไปครับแล้วเมื่อวานนี้นะฮะในโอกาสอำลาตำแหน่งเนี่ยก็ยังมีการหารือกันถึงความร่วมมือในประเด็นสำคัญต่างๆนะฮะที่ไทยกังวลแล้วก็ความร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับจีนเนี่ยก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวจีนพร้อมส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเดินทางมาไทยอย่างต่อเนื่องผ่านกิจกรรมความร่วมมือเช่นการแสดงทางวัฒนธรรมบัลเล่ต์จีนกายกรรมจีนคอนเสิร์ตโดยเอกอัครราชทูตจีนเนี่ยกล่าวถึงงานสวัสดีหนีห่าวซึ่งมีผลตอบรับอย่างดีนะฮะมีบริษัทจีนเข้าร่วมกว่า350แห่งขณะที่นายกไทยเนี่ยก็เน้นย้ำว่าไทยยังคงเป็นจุดหมายสำคัญของนักท่องเที่ยวทั่วโลกพร้อมยืนยันว่าจะเร่งสื่อสารเชิงบวกให้มากขึ้นทั้ง
ด้านความปลอดภัยการลงทุนแล้วก็ภาพลักษณ์ประเทศใช่ครับทางด้านการเกษตรสำคัญครับเพราะว่าไทยเนี่ยส่งทุเรียนไปที่จีนเนี่ยแต่ละปีนี่เยอะมากเลยนะครับวันนี้มีความคืบหน้าแก้ปัญหาเดือนกว่าๆ2 เดือนนะอันนี้สำคัญมากเพราะว่ามูลค่าทุเรียนไทยเนี่ยยังไปได้อีกไกลและที่คือสินค้าเดียวนะผลไม้เดียวเนี่ย100,000 กว่าล้านเกือบ200,000 ล้านครับถือว่าเป็นสินค้าที่สำคัญมากนะครับล่าสุดความคืบหน้าก็คือหน้าเรียกว่าเป็นความยินดีนะครับที่ทางการจีนเนี่ยอำนวยความสะดวกการส่งออกทุเรียนไปยังประเทศจีนนะครับก็คือที่ผ่านมาเราโดนบล็อกเพราะว่าไปตรวจทางการจีนเนี่ยจะจริงไม่จริงไม่รู้แหละแต่ก็มีการตรวจใช่ไหมมีแลบมีปัญหาการแลบแล้วก็ตรวจแบบสุ่มตรวจ 100% คือพูดง่ายว่าก็เป็นการสุ่มเนาะคงไม่ได้ตรวจทุกลูกความหมายคือตรวจทุกตู้มันเลยใช้เวลานานประมาณ 7-8 วันแต่ว่าล่าสุดเนี่ยได้มีการสร้างความร่วมมือกันแล้วนะครับและอำนวยความสะดวกให้เพิ่มเติมมากขึ้นทำให้ระยะเวลาในการส่งเนี่ยเหลือเพียง2 วันเท่านั้นนะครับซึ่งทางการจีนก็ขึ้นบัญชีอนุญาตให้บริษัทไทยที่ผ่านเกณฑ์คุณภาพการส่งออกทุเรียนเนี่ยไม่ต้องตรวจซ้ำอีกนะครับอีกประมาณ240 แห่งเดี๋ยวรายละเอียดเรื่องนี้จะอยู่ในข่าวถัดไปจะมาอธิบายเพิ่มเติมนอกเหนือจากเรื่องของทุเรียนนะครับยังมีความร่วมมือเรื่องของกรอบแม่น้ำโขงแล้วก็ล้านช้างที่ไทยเนี่ยยินดีต้อนรับนะครับการมาเยือนของนายกรัฐมนตรีจีนในช่วงปลายปีนี้เพื่อที่จะประชุมกรอบความร่วมมือแม่น้ำโขงล้านช้างเป็นครั้งที่5ก็ยกระดับความสัมพันธ์ในทุกมิตินะครับครับเรื่องนี้ประชุมครั้งนี้ไทยจะเป็นเจ้าภาพนะฮะครั้งที่5ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับเพราะว่ามีหลายเรื่องที่จำเป็นต้องอาศัยบทบาทของจีนตั้งแต่เรื่องกรณีแม่น้ำแม่สายแม่กกที่เชียงรายที่มีข่าวเรื่องสารปนเปื้อนมีเหมืองแร่ที่อยู่ในเขตว้าแดงของเมียนมาใช่ไหมฮะซึ่งอาจจะต้องจำเป็นอาศัยบทบาทและอิทธิพลของจีนในการพัฒนาความร่วมมือด้านพวกนี้ยังมีปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในบริเวณเมียนมาใช่ไหมฮะตามตะเข็บตะวันตกของไทยเลยมีปัญหาเรื่องกัมพูชาซึ่งก็ยังเป็นปัญหาอยู่ในทุกวันนี้จีนก็อาจจะมีบทบาททางใดทางหนึ่งนะฮะนี่ก็เป็นความร่วมมือที่ผมคิดว่ากรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้างซึ่งจะเกิดขึ้นปลายปีนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยโดยเฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อมครับผมส่วนเรื่องทุเรียนของจีนนะครับอย่างที่บอกไปคุณชัยวัชรงค์ผู้แทนการค้าไทยระบุผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะครับว่าส่งออกทุเรียนปีนี้ไทยเนี่ยรอดพ้นจากวิกฤตแล้วนะครับโดยบอกนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ก็คือมีการตรวจพบสารตกค้าง BY2 ในทุเรียนที่ส่งออกไปยังจีนเนี่ยคือตรวจประมาณสักเท่าไหร่ 8,000 กว่าตู้เจอ30 ตู้ซึ่งถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็น้อยมากๆเลยนะครับครับแต่ว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยพูดง่ายๆว่าจีนเนี่ยขอสุ่มตรวจใหม่หมดเลยนะฮะซึ่งบัดนี้ก็พัฒนากระบวนการอะไรพวกนี้เป็นเหตุให้หน่วยงานศุลกากรจีนเนี่ยซึ่งเขาไปยกระดับแล้วก็ค่อยๆคลี่คลายปัญหานะฮะจากการสุ่มตรวจ 30% เป็นสุ่มตรวจ 100% เนี่ยก็ค่อยๆคลี่คลายปัญหามาจาก 7-8 วันที่ใช้เวลากว่าทุเรียนจะไปถึงเนี่ยตอนนี้ก็เหลือแค่ 2-3 วันนะฮะมี240 รายนะฮะที่ได้รับสิทธิพิเศษที่เรียกว่ากรีนไลน์อันนี้ก็คือเข้าสุ่มตรวจแล้วไม่มีประวัติแล้วเขาก็ขึ้นทะเบียนปุ๊บ240 รายนี้ไม่ต้องตรวจเลยนะฮะอันนี้แล้วก็จะมีผู้ส่งออกที่มีประวัติดีปานกลางคือผ่อนปลนให้สุ่มตรวจจาก 100% เหลือเพียง 50% แล้วก็มีรายที่ประวัติไม่ดีอันนี้ก็จะสุ่มตรวจ 100% เหมือนเดิมแต่ว่าโดยสถานการณ์แล้วดีขึ้นเยอะนะครับจาก 7-8 วันเหลือแค่2 วันโอ้โหการลดเวลาแบบนี้เนี่ยมันทำให้เกษตรกรผู้ส่งออกสามารถที่จะควบคุมคุณภาพสินค้าได้คือถ้าสมมติว่ายาวนานกว่านี้แล้วต้องใช้เวลามากกว่านี้เนี่ยส่งผลต่อคุณภาพเลยนะครับใช่ครับส่งผลต่อคุณภาพแล้วก็อาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องราคาแต่ว่านอกจากเรื่องการสุ่มตรวจนะฮะที่ผ่อนปลนแล้วก็มีกรีนไลน์ให้กับ240รายซึ่งก็หลาย 10% แล้วนะฮะของผู้ส่งออกทุเรียนเนี่ยแล้วก็ยังมีกลไกเรื่องแกร็กที่หมายถึงว่ากลไกของทางการจีนเนี่ยนะเพิ่มเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในทุกด่านเพื่อให้บริการตลอด24ชั่วโมงตลอด7วันใน1สัปดาห์แล้วก็ยังเพิ่มอุปกรณ์เครื่องมือในการสุ่มตรวจตัวอย่างได้รวดเร็วขึ้นในทุกด่านคือความสำคัญของเรื่องนี้ถ้าสมมุติว่าด่านยังคงมีปัญหาอยู่หรือการส่งออกยังคงมีปัญหาอยู่มันจะทำให้ทุเรียนที่กำลังจะออกซึ่งเป็นทุเรียนจากภาคตะวันออกรวมทั้งหมดนะครับ800,000 กว่าตันเนี่ยได้รับผลกระทบแน่นอนครับ800,000 กว่าตันก็ประมาณ 1,000 ตู้เยอะมากนี่คือเฉพาะทุเรียน
ใช่ ตะวันออกนะฮะจะออกในช่วงพฤษภาคมไปจนถึงมิถุนายนนะครับครับก็อย่าลืมว่าทุเรียนเป็นสินค้าของไทยครับแล้วยังมีศักยภาพอีกเยอะนะครับที่จะไปจีนนะครับครับผมมาที่เรื่องของไทยกัมพูชากันบ้างนะครับเรื่องนี้เนี่ยถูกวิเคราะห์ว่าเป็นทั้งศึกในและศึกนอกนะฮะศึกในคือหมายถึงว่าคนไทยด้วยกันเองอาจจะมีความเห็นต่างกับการตอบรับของรัฐบาลไทยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าบางคนบอกว่าช้าไปบางคนก็บอกว่านิ่งๆแบบนี้แหละดีแล้วดูท่าทีไปเรื่อยๆครับศึกนอกก็คือความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาเรื่องของข้อตกลง MOU 43นี่แหละนะฮะว่าสรุปแล้วเขามารุกล้ำเราก่อนหรือว่าเราตอบโต้ไปรุนแรงเกินไปจนทำให้ฐานกัมพูชาเนี่ยเสียชีวิตแล้วเป็นเหตุที่มาอ้างเรื่องของการจะนำเรื่องนี้ขึ้นสู่ศาลโลกด้วยก็ร้อนนะครับสถานการณ์นี้ต้องนิ่งใช่ไหมพี่ชูวัฒน์คือจะไปแบบว่าเขาตีมาเราตีกลับไปเนี่ยยิ่งวุ่นวายใหญ่เลยสถานการณ์ต้องนิ่งครับแต่ว่านวลเนียกันหน่อยในช่วงสัปดาห์แรก2 สัปดาห์แรกนะฮะตีกันนะฮะก็ในโซเชียลมีเดียเป็นหลักนะฮะแล้วก็ฝ่ายค้านก็โหมโรงปลุกกระพือขึ้นมาแต่ว่าหลังจากที่2-3 วันก่อนมีนักวิชาการแล้วก็ผู้มีบารมีของพรรคฝ่ายค้านเนี่ยออกมาเตือนกันเนี่ยก็ดูเหมือนจะยั้งกันอยู่พอสมควรนะก็ดูเหมือนจะเรียกสติกันมาว่าเรื่องนี้มันซับซ้อนเกินกว่าที่จะเอาคิดแต่ความสะใจหรือความคิดเห็นอย่างเดียวนะฮะมันอาจจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือแล้วก็อาศัยความนิ่งอยู่พอสมควรซึ่งเมื่อวานนี้นายกมีการประชุมครม.เรื่องนี้มีข้อสั่งการที่เกี่ยวกับปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาแล้วก็หลังจากประชุมครม.ก็ออกมาแถลงใช่ออกมาแถลงกับสื่อมวลชนคำที่เขาสื่อสารกันมานะฮะเมื่อวานนี้สื่อหลายสำนักก็นำไปพาดหัวก็คือสิ่งที่นายกพูดในช่วงหนึ่งก็คือไทยนี้รักสงบแต่ถึงลบไม่ขลาดครับก็เป็นท่อนหนึ่งของเพลงชาติไทยนะฮะก็นายกออกมาเตือนแล้วก็เป็นที่พาดหัวอยู่ก็จริงครับคือเมื่อวานเนี้ยเมสเสจสำคัญที่รัฐบาลออกมาก็คือไทยนี้รักสงบแต่เลือกที่จะใช้สันติวิธีเราพร้อมทุกอย่างตามที่เรามีศักยภาพอย่างเข้มแข็งแน่นอนเรื่องนี้พร้อมรบทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้วแต่เลือกที่จะใช้สันติวิธีครับเป็นอันดับแรกนายกบอกแบบนี้นะครับว่าวันนี้ไม่ใช่การเมืองในประเทศที่จะต้องมาแย่งแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะครับว่าวันนี้รัฐบาลทำงานดีหรือไม่ดีทหารทำงานดีหรือไม่แต่เป็นเรื่องที่เราต้องช่วยกันพร้อมขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนทุกสำนักนะครับเพราะว่าถือเป็นผู้มีอิทธิพลทางความคิดนะฮะก็เน้นย้ำเกี่ยวเรื่องของการนำเสนอความคิดเห็นข้อมูลข่าวสารในโซเชียลมีเดียการปล่อยเฟกนิวต่างๆย้ำว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้หมายความว่าพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งรัฐบาลฝ่ายค้านและประชาชนก็คือประเทศไทยขอให้ทุกคนให้ความร่วมมือโดยเฉพาะการแสดงความเห็นในโซเชียลมีเดียหรือการปล่อยเฟกนิวเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นและหากถามว่ารัฐบาลเคลื่อนไหวอย่างไรยืนยันว่าทำเรื่องนี้อย่างเต็มที่และต้องรักษาอธิปไตยของเราไว้คือสิ่งที่สำคัญและจำเป็นที่ต้องทำรัฐบาลกับทหารอันนี้ต้องเน้นนะฮะรัฐบาลกับทหารก็พูดคุยกันตลอดเวลาว่าจะไปในทิศทางใดแล้วก็ย้ำในประโยคสุดท้ายว่าอย่างที่เพลงชาติไทยบอกไว้ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดครับนายกย้ำอีกครั้งนะฮะว่าเราพร้อมรับมือเราไม่ใช่ประเทศที่บอกว่าสันติวิธีหากอะไรเกิดผิดพลาดขึ้นมาจะไม่พร้อมไม่ใช่เราเตรียมพร้อมทุกรูปแบบแต่เราเลือกสันติวิธีเราเลือกสิ่งนี้เพราะไม่อยากให้มีการปะทะกันไม่อยากให้มีการเสียเลือดเสียเนื้อไม่ว่าจะเป็นคนในประเทศไหนก็ตามไม่อยากให้มีอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอุปกรณ์และเครื่องมือพร้อมแต่พูดคุยได้ในทุกระดับในตอนนี้ครับคุณภูมิธรรมก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับและนายกก็มาย้ำอีกว่าการประชุม JBC หรือว่าคณะกรรมาการชายแดนร่วมจะมีขึ้นในวันที่14มิถุนายนนี้ซึ่งทางกัมพูชาเนี่ยเป็นเจ้าภาพจัดนะครับแล้วก็ย้ำว่ารายละเอียดที่พูดคุยในทุกระดับเนี่ยคือไม่สามารถจะเปิดเผยได้ทั้งหมดซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยไม่ใช่แค่ไทยอย่างเดียวนะครับที่ไม่เปิดเผยกัมพูชาเองก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยในรายละเอียดทั้งหมดได้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์หลังจากการประชุมครม.ในประเด็นนี้กันครับขบวนการสมคบคิดกับไทยนะคะคนไทยกับกัมพูชาค่ะไม่คิดอย่างนั้นนะคะคิดว่าไม่มีแบบนั้นในโซเชียลเขาโจมตีนายกเยอะเกินไปในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ไปถูกดูว่าคุณของ
อย่างนี้นะคะความสัมพันธ์ในระดับของผู้นำไม่เถียงเลยค่ะว่าเป็นมิตรกันซึ่งดิฉันคิดว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายนะคะที่เราจะมีเพื่อนอย่างท่านเองข้างๆเนี่ยเป็นเพื่อนท่านหรือเปล่านะคะก็ทุกคนมีเพื่อนได้นะคะแต่ถามว่าถ้าวันหนึ่งเพื่อนทะเลาะกันหรือเพื่อนไม่เข้าใจกันเราปรับความเข้าใจถูกไหมคะมันก็คงจะเป็นเรื่องง่ายถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องนู้นนี้เรื่องการค้าอะไรต่างเราคุยกันยกหูกันได้นั่นคือสิ่งที่ทำตลอดไม่ใช่กับแค่กัมพูชาเท่านั้นมาเลก็ทำประเทศเพื่อนบ้านทางอาเซียนทำหลายประเทศมากนะคะที่คุยตรงแต่ถามว่าถ้าเรามีปัญหาจริงๆที่มาลึกซึ้งเนี่ยว่าเพื่อนวันนี้ทะเลาะกันแต่ว่าฉันขอบ้านเธอได้ไหมมันไม่มีเพื่อนคนไหนจู่ๆโอ้ได้จ้ะให้บ้านกันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคือต้องบอกว่าเราเพื่อนก็คือเพื่อนความสัมพันธ์อันดีไหมมีจริงๆและตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยเรื่องของความไม่สงบเนี่ยตัวดิฉันกับท่านนายกก็คุยกันว่าเราจะไม่วันนี้เราจะไม่จะถอยความรุนแรงนะจะไม่ปะทะกันซึ่งก็ท่านก็ให้ความร่วมมือจริงๆนะคะณวันนั้นเสร็จทีนี้เนี่ยหน้างานพอมีเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ระดับเราเองเนี่ยยังไม่ทราบแต่หน้างานทราบแล้วเขาก็จัดการกันในฐานะของหน้างานนะคะฟังอยู่ไหมคะค่ะก็เนี่ยนะคะบอกว่าต้องจัดการกันอย่างนั้นนะคะก็คือมันต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยครับก็เมื่อวานนี้แถลงด้วย ก็เป็นเนื่องจากว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับไทยกัมพูชามันก็ต้องขึงขังอย่างนี้แหละใช่ไหมฮะแล้วก็ที่จริงเนี่ยสาระสำคัญมันเยอะมากนะครับเพราะว่าผู้สื่อข่าวก็ตั้งคำถามแบบ พูดง่ายๆว่าจะโยงว่ารัฐบาลสนิทกับตระกูลชินวัตรสนิทกับใช่ซึ่งอันนี้มันก็ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคุณจะให้เขาประกาศเป็นศัตรูกันเพื่ออะไรในเมื่อความเป็นมิตรนั้นเป็นสายใยที่จะทำให้เกิดการเจรจากันเกิดขึ้นต้องมองว่านี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวความเป็นมิตรนี้เขาอาจจะสนิทกันโดยส่วนตัวแต่ความเป็นมิตรนี้เป็นความเป็นมิตรเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติอย่างน้อยก็มีสายใยในการเจรจาและคุยกันเพราะยังไงก็เป็นเพื่อนบ้านกันคุณจะทำสงครามกันในที่สุดถึงที่สุดคุณก็ต้องเจรจาและการเจรจานั้นเครื่องมือที่ทำให้เกิดการเจรจากันง่ายก็คือความเป็นมิตรต่อกันเพราะฉะนั้นถามว่าณวันหนึ่งเนี่ยปูตินจะคุยกับยูเครนได้ไหมคุยกับเซเลนสกี้มันก็ต้องคุยกันได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสายใยและความเป็นมนุษย์ที่มีต่อกันเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับกระบวนการในการแก้ปัญหาเอาสะใจไม่ได้พูดจริงๆเลยถ้าเป็นรัฐบาลอื่นหรืออาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยรัฐบาลง่ายมากเลยจะเรียกความนิยมและความสามัคคีในประเทศบุกเลยลุยเลยแต่ถามว่ามันได้อะไรขึ้นมาใช่มันไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นรัฐบาลนี้บอกเลยว่ากล้าหาญพอที่จะเลือกและประกาศว่าตัวเองเลือกสันติวิธีแทนที่จะเลือกเอาคะแนนความนิยมแล้วก็ความเด็ดขาดโชว์ความเด็ดขาดและได้แต่ความสะใจแต่มันเกิดความไม่ไว้วางใจกันนะครับว่าความสนิทสนมที่ว่านี้เนี่ยมันจะนำไปสู่การหัวกันเกี้ยเสียกันเวลาเกิดปัญหาอะไรแบบนี้หรือเปล่าแล้วยังไงล่ะจะยกหมายถึงว่าเขาจะยกดินแดนให้โดยอำนาจอะไรก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะคิดไปอย่างนั้นโอ้ยรัฐบาลเนี่ยย้ายข้าราชการคนหนึ่งธรรมดายังถูกปลดเลยใช่เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้มันไม่มีทางเกิดขึ้นมันเป็นไปไม่ได้แล้วไม่มีใครยอมรวมกระทั่งรัฐบาลด้วยทุกคนในรัฐบาลไม่มีทางยอมใช่ครับที่เรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องอธิปไตยเป็นเรื่องบูรณภาพแห่งดินแดนเป็นเรื่องเขตแดนแล้วมันมีความซับซ้อนต้องอย่าลืมว่าสันตินั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ส่วนตัวเพราะจริงๆแล้วสันติวิธีนั้นที่รัฐบาลเลือกเป็นอาวุธอันหนึ่งเพื่อไม่ให้เกิดอาวุธชิ้นใหม่ๆของประเทศกัมพูชาต้องอย่าลืมว่าเขาอยากให้มีการปะทะและรุนแรงเพื่อจะใช้เป็นเหตุนี้ในการดึงประเทศที่3เข้ามาร่วมเจรจาหรือกลายเป็นเหตุผลที่จะบีบให้ไทยต้องขึ้นศาลโลกใช่ต้องเข้าใจประเด็นนี้ก่อนสันติวิธีที่รัฐบาลเลือกเป็นอาวุธและเป็นอาวุธที่ไทยได้เปรียบที่สุดแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเน้นย้ำนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้ตามแนวชายแดนเนี่ยไทยจะเน้นเปิดโต๊ะการเจรจาผ่านความร่วมมือของ JBC นะครับคุยกันในกรอบ JBC คุยกัน2ประเทศให้จบ
เพื่อไม่ให้ขยายวงกว้างไปมากกว่านี้ในแถลงการเมื่อวานนี้นะครับที่รัฐบาลออกมาเนี่ยก็แสดงจุดยืนอธิปไตยของประเทศยึดมั่นในบูรณภาพเหนือดินแดนไทยรวมถึงสิทธิทางกฎหมายของไทยในการแก้ปัญหาโดยหลีกเลี่ยงความรุนแรงครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยคุณภูมิธรรมเน้นนะครับว่ารัฐบาลดำเนินการตามขั้นตอนรู้ข้อเท็จจริงที่รับรู้เราไม่ได้ทำไปตามอารมณ์หรือว่าความต้องการของใครแต่ดำเนินการภายใต้การปกป้องอธิปไตยนะครับบางเรื่องเราไม่อยากเอ่ยถึงเพราะว่าทางกัมพูชาอาจจะไปขยายความจนถึงศาลโลกเราพยายามที่จะจำกัดวงให้อยู่ที่จุดนี้เราก็พูดเฉพาะจุดที่มีการปะทะยึด MOU 43 เนื่องจากว่าง่ายต่อการพูดคุยเจรจาร่วมกันขณะนี้สิ่งที่เกิดปัญหาบริเวณสามเหลี่ยมมรกตต้นสัตบันถึงสามแยกลาวเรากลับมาดูตรงนี้ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยยังไม่มีอะไรที่รุนแรงอย่าไปเล่นตามเกมของเขาเพราะว่าจะกลายเป็นประเด็นที่นานาชาติเข้ามาแล้วอย่างพี่ชูวัฒน์บอกว่ามันก็จะยิ่งไปไกลมากกว่านี้ใช่คือย้ำอีกทีนะฮะว่าที่คุณภูมิธรรมพูดเนี่ยมีนัยสำคัญมากคือเราจะจำกัดวงไม่ให้ไปถึงจุดนั้นเราจะพูดเฉพาะจุดปะทะเฉพาะจุดที่มันมีขัดแย้งจริงๆอย่าไปขยายวงเพราะอย่าไปเล่นตามเกมเขาเพราะจะกลายเป็นประเด็นที่นานาชาติเข้ามาสำคัญที่สุดคือเมื่อนานาชาติบีบให้ไทยต้องขึ้นศาลโลกเนี่ยเราจะเสียเปรียบอันเนี้ยไปจับหินจับนัยยะดีๆแล้วจะได้รู้ว่าปากก็บอกว่าอุ้ยรักประเทศไม่ยอมให้เสียดินแดนแต่ปั่นข่าวอยากจะให้รบกันเหลือเกินมันเป็นเครื่องมือของเขาเข้าทางเพื่อนบ้านเรานี่แหละพอพูดบอกว่าเขาเดี๋ยวมันก็จะดูเป็นศัตรูกันไม่ใช่เข้าทางเพื่อนบ้านเวลานี้จำเป็นที่สันติวิธีเป็นอาวุธสำคัญและเป็นอาวุธที่ได้เปรียบของประเทศไทยในการเจรจาและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติครับคุณภูมิธรรมก็ยังเน้นย้ำด้วยนะครับสิ่งที่นายกได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้บอกว่าก็ได้พูดคุยนายกไทยเนี่ยได้คุยกับนายกกัมพูชาส่วนตัวก็พูดคุยกับรองนายกกัมพูชาทุกฝ่ายยอมรับแล้วว่า14มิถุนายนนี้จะมีการประชุม JBC เขตแดนไทยกัมพูชาที่กรุงพนมเปญนะครับแล้วก็ยืนยันว่ารัฐบาลเตรียมความพร้อมไว้ทุกอย่างแล้วในการต่อสู้ทั้งแง่กฎหมายเจรจาร่วมตามกลไกแต่หากจำเป็นนะฮะอันนี้ย้ำว่าหากจำเป็นเนี่ยทางการทหารก็เตรียมไว้หมดแล้วไม่อยากให้เกิดการปลุกปั่นหรือว่ามาตำหนิกันครับซึ่งคุณบุญธรรมก็บอกนะฮะว่าฝ่ายค้านก็มีโทนเสียงที่ดีขึ้นไม่ใช่พูดตามอารมณ์และเอามันและเรื่องนี้ผิดพลาดนิดเดียวเสียหายอย่างใหญ่หลวงครับผมนะโอ้โหอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเรื่องปิดด่านเปิดด่านยังเป็นประเด็นกันอยู่นะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยมันมีการเจรจากันหรือเปล่าอย่าเพิ่งปิดเลยให้เปิดดีกว่านะครับการปิดด่านก็มีกระบวนการตามขั้นตอนไม่ใช่ปิดทั่วไปนะครับคุณภูมิธรรมบอกว่าเรามีวิธีที่จะดำเนินการอยู่แล้วไม่อยากให้ไปพูดว่าเราดำเนินการในขั้นตอนไหนบ้างเพราะไม่มีประโยชน์ต่อประเทศอย่าไปรู้มากเพราะว่าการเปิดเผยมากเกินไปมันจะสร้างความยุ่งยากในการเจรจาครับเข้าใจได้ว่าบางคนเนี่ยเขาอยากโชว์อาวุธอ่ะเขาจะมาว่าเรามีอาวุธเรื่องการปิดด่านใช้เลยขู่เลยเอามาเปิดเพื่อจะสร้างการต่อรองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแม้แต่อาวุธมันก็ต้องเปิดจากเบาไปหาหนักเหมือนกันเพื่อจะรู้ว่าคือจริงๆเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ทางกัมพูชาก็รู้อยู่แล้วว่าเรามีอะไรยังไงแล้วการมาเทิงแล้วก็หันหน้าตีกันเป็นศัตรูเนี่ยมันไม่ใช่กระบวนการที่รัฐบาลเลือกที่จะเป็นตอนนี้ง่ายมากครับบอกเลยว่าง่ายมากที่รัฐบาลขึงขังแล้วบอกบุกเลยปิดด่านเลยลุยเลยความนิยมมาแน่นอนใช่ถูกไหมถูกรัฐบาลปลุกกระแสชาตินิยมเนี่ยไม่ต้องห่วงฮะใครที่ไม่รักสามัคคีเนี่ยจะโดนเฉดหัวออกไปแน่นอนหรือว่าโดนประณามหยามเหยียดอะไรก็ว่าไปรัฐบาลง่ายมากที่จะสร้างความนิยมแบบนี้แต่เขาไม่ทำเพื่อคะแนนนิยมตัวเองเขากำลังทำเพื่อจะแก้ปัญหาอันนี้พึงตระหนักและซีเรียสครับนะฮะส่วนเรื่องของการปลุกกระแสรัฐประหารก็มาอีกเหมือนกันนะครับทางรัฐบาลก็เลยเน้นย้ำว่าได้พูดคุยกับกองทัพอย่างต่อเนื่องในทุกขั้นตอนนะครับแล้วก็ยืนยันว่ามีความเข้าใจอันดีกับกองทัพรวมไปถึงพลโทบุญสิงห์ภาคกลางนะครับซึ่งเป็นแม่ทัพภาคที่2ก็คุยกันตลอดไม่มีเลยที่เป็นปัญหากันนะครับเรื่องเอกกับคือก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับ คือโอเคเข้าใจอยู่ว่าสื่อสมัยนี้มันเป็นสื่อทั้งในส่วนตัวด้วยอะไรด้วยครับทางเลือกต่างๆมันถูกแบแต่ทางเลือกนั้นไม่ได้แปลว่ามันเป็นการตัดสินใจแม่ทัพภาค2พูดเรื่องการปิดด่านหรือไม่ปิดด่านหรือ1 2 3 4มันไม่ได้แปลว่า finalizeกระบวนการตัดสินใจในที่สุดจะเป็นอย่างนั้นแค่บอกว่าเรามีทางเลือกอะไรบ้างคือบางทีเห็นต่างกันก็
ปูทางไปว่าขัดแย้งกันแล้วจะปะทะกันแล้ว ครับ ภายในนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นเอกภาพเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆฝ่ายกองทัพฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายปกครองในพื้นที่เป็นเอกภาพเพียงแต่เวลาสื่อข่าวออกมาเนี่ยข่าวมันเลือกที่จะหยิบบางเรื่องที่ดูเป็นข้อขัดแย้งอันนี้พึงระวังครับอีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อวานนี้ก็เป็นวิวาทะกันอยู่พอสมควรระหว่างนายกกับผู้สื่อข่าวนะครับแต่เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ข่าวถัดไปเรื่องการที่มีข้อมูลมาว่าฐานกัมพูชาเนี่ยลุกล้ำเข้ามาในฝ่ายไทย200 เมตรอันนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยถามคุณภูมิธรรมด้วยเหมือนกันนะครับบอกว่ามีข้อมูลชัดเจนว่าฐานไทยเนี่ยขออภัยฐานกัมพูชาล้ำเข้ามาในเขตแดนไทย200 เมตรเป็นที่มาของการเสนอปิดด่านเพื่อกดดันให้ออกจากจุดนั้นหรือไม่นะครับแล้วเพราะว่าไทยเนี่ยจะเสียเปรียบนะคุณภูมิธรรมก็บอกว่าขณะนี้ด่านต่างๆยังไม่ได้รับผลกระทบอะไรแล้วก็จะใช้มาตรการจากเบาไปหาหนักผู้สื่อข่าวก็พยายามถามอีกนะครับว่าทหารพยายามที่จะเสนอปิดด่านเพื่อกดดันฐานกัมพูชาให้ถอยออกจากพื้นที่ที่ลุกล้ำเข้ามา200 เมตรคุณภูมิธรรมก็บอกว่ามันมีเรื่องนี้มันอยู่ในกระบวนการแล้วขอให้เราทำหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่ครับคือคุณภูมิธรรมพยายามจะชี้แจงให้เห็นว่าเขาคิดยังไงเราคิดยังไงแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้ใจเย็นๆมันไม่ได้ล้ำไม่ล้ำเนี่ยมันมีแผนที่อ้างสิทธิ์ในพื้นที่อยู่แล้วต่างฝ่ายต่างประกาศอาณาเขตตัวเองเขาล้ำเข้ามาเพราะเขาบอกว่ามันเป็นอาณาเขตเขาเราก็กดดันกลับไปว่าไม่ใช่ต่างๆนะฮะซึ่งฝ่ายไหนเป็นคนละเมิดกลไกเนี่ยมันมีกลไกใน MOU 43อยู่แล้วที่จะดำเนินการนะครับซึ่งแนวหน้ายังไม่ไปถึงจุดที่ปะทะกันซึ่งแม่ทัพภาค2ก็ยืนยันว่าเราอยู่ในจุดที่เขาล้ำเข้ามาในไทยไม่ได้เด็ดขาดนะฮะแต่จุดที่เป็นปัญหาอยู่เป็นจุดที่เขาอ้างสิทธิ์ว่าเป็นของเขาครับผมแอบเข้าใจแบบนี้ว่าคือไม่ว่าการกระทำที่เกิดขึ้นในแต่ละวันของฝ่ายกัมพูชาจะเป็นไงก็แล้วแต่เนี่ยเรามีข้อมูลหลักฐานไว้แล้วก็เก็บไว้เพื่อนำไปสู่การเจรจาในวันที่14 มิถุนายนนี้ใช่ครับมันก็จะนี่คือสันติวิธีถูกฮะก็เขาจะอ้างสิทธิ์เคลมหรือหวังจะขึ้นมาครอบครองดินแดนเราหรืออะไรก็แล้วแต่ครับหรือความเข้าใจผิดว่าตรงนั้นคือความเป็นพื้นที่ของเขาเพราะฉะนั้นกระบวนการมันจึงต้องคุยกันเพราะไม่งั้นเขาก็เราบอกว่าตรงนั้นแล้วเอากำลังเข้าไปขับไล่เขาก็จะบอกว่ามันเป็นพื้นที่เขามันก็เพราะมันเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ไงมันเป็นพื้นที่ทับซ้อนกันตรงนั้นไงเพราะนั้นมันก็ต้องเจรจาครับมันรบกันคุณยึดครองได้เขาก็ไปฟ้องศาลโลกไงมันก็จะเป็นปัญหาก็เป็นอาวุธให้เขาไงครับใช่ฮะก็การปิดด่านเปิดด่านเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวยังต้องมีการพูดคุยกันนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้คุณภูมิธรรมนอกเหนือจากลงไปในให้สัมภาษณ์แล้วก็ยังลงไปในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับไปเยี่ยมกองกำลังสุรานารีนะครับโดยแม่ทัพภาคที่2นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีก็ให้การต้อนรับแล้วก็เดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์ไปยังอบต.โดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีรับฟังสถานการณ์นะครับการสรุปแล้วก็ปฏิบัติการที่สำคัญของกองกำลังสุรานาคุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์ว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นความตั้งใจนะฮะไปให้กำลังใจกำลังพลที่อยู่แนวหน้าที่กำลังเตรียมความพร้อม 100% ในการดูแลป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นและเบื้องต้นก็พบว่าข่าวทางกัมพูชาวางกับระเบิดนั้นเป็นข่าวเก่าออกมาเพื่อบั่นทอนย้ำว่าสิ่งที่ไทยทำมาตลอดคือให้ยืนหยัดยึดมั่นใช้กำลังทหารปกป้องอธิปไตยเพราะที่ผ่านมาเรารับรู้มาโดยตลอดว่าตั้งแต่การรับรู้มาตลอดตั้งแต่การเผาสาราตรีมุกแต่ให้ความมั่นใจว่าถ้ามีความต้องการใช้เครื่องมืออะไรหรือใช้งบประมาณที่จะทำอะไรให้เกิดความคล่องตัวมากขึ้นก็ยินดีเพราะเรื่องอธิปไตยของประเทศเราก็ยอมไม่ได้เหมือนกันคุณภูมิธรรมยังเน้นย้ำด้วยนะครับว่าสิ่งสำคัญที่มากที่สุดก็คือต้องใช้สติต้องดูข้อมูลต่างๆอย่างเลือกสรรนะครับย้ำว่าในชีวิตไม่เคยเจอฮุนเซนนะฮะแต่ว่าปรากฏมีรูปการกราบไหว้รูปหัวอันนี้แย่มากหลายเรื่องต้องใช้สติเพราะว่ามีคนต้องการให้เกิดความขัดแย้งอันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็น AI ใช่ไหม AI ฮะทำภาพขึ้นมาครับใครที่เขาทำกราฟิกเนี่ยเขาดูปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็น AI ทำนะฮะซึ่งง่ายมากใครก็ทำได้ตอนนี้แต่ผิดกฎหมายนะฮะกรณีแบบนี้ผิดกฎหมายนะครับเฟซนิวนะฮะโอ้โหมากกว่าภาพนี้ก็เห็นนะเรื่องการสร้างเป็นภาพกองทัพกัมพูชามาเยอะแยะมากมายฮะรวมทั้งคลิปประเภทงูกินช้างเนี่ยเจนทั้งนั้นแหละฮะ
เห็นไหมฮะ เห็นครับ แต่มีคนเชื่อนะ อันนี้เราก็ต้อง ใช่ใช่ กระตุ้นเตือนให้ดูแล้วต้องคิดเพิ่มเติมนิดนึง คือ ว่า บอกเลยว่า มันขนาด อั ไหน ตราเร่งให้ประชาชนพลเมืองเข้า ครับ เท่าทันสื่อเนี่ยสูงมาก ครับ นะ ผม ต้องเร่งตัวเองเหมือนกัน ครับมีความเห็นมาจากคุณพันธิกาวานิชนะครับโฆษกคณะก้าวหน้านะบอกว่าต้องชื่นชมรัฐบาลนะโดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับที่เน้นย้ำว่าจะไม่นำเรื่องนี้ขึ้นไปสู่ศาลโลกคือไม่เปิดทางให้กัมพูชานำเรื่องนี้ไปสู่ศาลโลกนะครับแต่ก็พูดถึงเรื่องที่รัฐบาลเนี่ยทำในตอนนี้เนี่ยมันยังไม่พอมันยังน้อยไปหน่อยนะครับนอกจากนี้ยังพูดถึงเรื่องของการประกาศจุดยืนแล้วก็นโยบายที่เป็นรูปธรรมนะครับว่าไทยเนี่ยจะต้องตอบโต้กัมพูชาอย่างไรโดยไม่ใช่การรบแล้วก็คุณพนิกาบอกว่าวันนี้คุณภูมิธรรมเนี่ยพูดไว้หนึ่งประโยคที่ส่วนตัวคุณพนิกาตกใจเหมือนกันที่บอกว่าคนไทยอย่าไปรู้มากเลยนะฮะเดี๋ยวจะเสียเปรียบในการเจรจารัฐบาลเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วคุณพนิกาบอกว่าพูดทำนองนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการเชื่อผู้นำพ้นชาติพ้นภัย เชื่อผู้นำชาติพ้นภัยคำขวัญนี้เป็นคำขวัญที่สมัยจอมพลป.ครับก็คุณวิจารณ์คุณพันธิกาเขาวิจารณ์คุณภูมิธรรมประเด็นนี้ว่าอันเนี้ยมันไม่ถูกต้องคือประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะรับรู้แต่ว่าในเรื่องความมั่นคงมันก็มีหลายเรื่องแหละที่พูดไม่ได้มันเสียท่วงทำนองในการต่อรองเสียจังหวะในการต่อรองพูดไปก็เหมือนกับเปิดเผยว่าเรามีอาวุธเรามีข้อได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไรไม่ว่าจะพูดหล่อๆยังไงว่าประชาชนมีสิทธิ์รับรู้แต่ในความเป็นจริงของการเจรจาการต่อรองไม่ว่าจะเป็นการต่อรองในด้านความมั่นคงหรือการต่อรองธุรกิจมันล้วนแล้วแต่ยังไงก็ตามมันมีเรื่องที่พูดไม่ได้ทั้งนั้นแหละความเป็นจริงมันเป็นแบบนั้นนะฮะนอกเหนือจากนี้ยังมีการพูดถึงเรื่องการเจรจาผ่านกรอบของ JBC ที่จะมีขึ้นนะครับคุณมณิกาตั้งข้อสังเกตว่ามันยากนะที่กัมพูชาจะยอมรับข้อตกลงของการเจรจาใน JBC นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้รัฐบาลไทยเนี่ยพิจารณามาตรการอื่นๆควบคู่ไปด้วยนะครับเพื่อที่จะให้มีทางเลือกหลายอย่างนะครับไม่ใช่ไปที่กรอบของ JBC อย่างเดียวครับคุณภูมิธรรมคุณพันธิกาก็พูดว่ากลไก JBC เนี่ยที่เป็นกลไกปกติเนี่ยเพียงพอหรือไม่ที่จะคลี่คลายวิกฤตดูแล้วฝ่ายกัมพูชาทั้งคุณมาเนตทั้งคุณเซนดูแล้วก็จะกระพือหนักขึ้นนะคิดว่าเป็นไปได้ยากที่จะยอมลงกันใน JBC อันนี้ก็วิจารณ์ได้ไม่มีปัญหาครับยังพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณและคุณฮุนเซนด้วยนะครับบอกว่าส่วนที่มีความพยายามที่จะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างฮุนเซนกับทักษิณจะเป็นผลดีหรือผลเสียกับเราคุณพนิกาบอกว่าเมื่อฟังคำพูดของนายกก็เป็นคำพูดที่น่าตกใจนะที่ยอมรับว่าผู้นำไทยกับกัมพูชาเนี่ยเป็นเพื่อนกันคำนี้ถ้าพูดในภาวะปกติเนี่ยไม่แปลกแต่ว่าผู้นำประเทศไหนจะเป็นเพื่อนกันก็แล้วแต่นะครับเพียงแต่พูดในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนายกอาจจะขาดความเข้าใจสถานการณ์ทางการเมืองภายในกัมพูชานะฮะแล้วประกาศว่าศัตรูกัน แล้วกระพือโหมไฟสงครามให้มันปะทุขึ้นแต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองตระกูลก็เป็นที่รับรู้ในที่สาธารณะนี่ฮะใช่ฮะและบอกเลยว่าคุณแพทองทานตั้งใจบอกว่ามีสายใยที่จะได้เปรียบในการคุยเรื่องนี้อยู่เพราะยังไงก็เป็นเพื่อนกันยังไงในความสัมพันธ์ที่มีต่อกันเนี่ยมันเป็นสายใยสำหรับการเจรจาใช่ต้องบอกเลยว่าณนาทีนี้มิตรภาพมันก็เอามาไว้เพื่อจะเป็นเครื่องมือสะพานเชื่อมอย่างน้อยมีเวทีที่จะคุยกันนั่นแหละผ่านมิตรภาพตัวนี้ไม่แปลกเลยและก็บอกว่าขณะที่กองทัพขึงขังขณะที่คุณภูมิธรรมขึงขังนายกก็ประกาศว่าพร้อมรบแต่เลือกที่จะใช้สันติวิธีเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยเห็นเลยว่ามันเล่นแบ่งบทกันเล่นแล้วเห็นว่ามันมีคนที่ยื่นไม้แข็งและมีคนที่ยื่นไม้หน่วมนี่เป็นกระบวนการในการเจรจาระหว่างประเทศเป็นปกติครับนะฮะคุณพนิกายังบอกว่าเชื่อมั่นในกลไกของกระทรวงการต่างประเทศและสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.นะครับเชื่อว่ากลไกเหล่านี้รวมถึงการปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนเป็นกลไกปกติแบบรัฐต่อรัฐที่สามารถคลี่คลายสถานการณ์ได้ขอให้หยุดการใช้เรื่องส่วนตัวและสายสัมพันธ์ส่วนตัวมาบอกว่าจะคลี่คลายสถานการณ์ได้อย่างที่พี่ชูวัฒน์บอกไว้ด้วยความสนิทสนมกันเพราะยิ่งเป็นการราดน้ำมันลงบนกองไฟจะทำให้ฮุนเซนเนี่ยอาจจะตอบโต้ด้วยท่าทีที่แข็งกร้าวยิ่งขึ้นเพื่อที่จะลบข้อคอรหาที่เขาถูกโจมตีภายในประเทศเขาคุ
คือถ้าเราแข็งกล้าวกลับนี่เขาก็ยิ่งแข็งกล้าวกลับเพราะเขาต้องการให้มันเป็นประเด็นระดับอาเซียนแล้วก็ยกระดับไปถึงศาลโลก ครับ ไม่มีคือมันอ่านไต่กันออกอ่ะก็ต้องแข็งก้าวอย่างนั้นอย่างมีวิธีเดียวหรอมันไม่ใช่เรื่องสะใจนะมันมีความซับซ้อนของความสัมพันธ์และเงื่อนไขที่จะยกระดับหรือสร้างประเด็นนี้มันอ่านกันออกว่าเขาต้องการยกระดับประเด็นนี้เหมือนที่คุณพันธิกาก็เข้าใจแหละแต่พอเข้าใจตรงนั้นแล้วทำไมถึงไม่เข้าใจวิธีการที่รัฐบาลกำลังเดินครับผมทางด้านกรมการปกครองนะครับตอนนี้ได้ส่งหนังสือแจ้งผู้ว่าราชการจังหวัด7จังหวัดตามแนวชายแดนให้ยึด4แนวทางในการดูแลความสงบนะครับซึ่ง4แนวทางที่ว่านี้นะฮะก็คือให้ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยติดตามดำเนินการภารกิจดูแลความมั่นคงภายในให้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะผู้บัญชาการอาสารักษาดินแดนในจังหวัดเนี่ยสั่งการให้หน่วยงานต่างๆเตรียมความพร้อมกำลังพลในยามที่ฉุกเฉินตรวจสอบพื้นที่ที่ล่อแหลมสนับสนุนเฝ้าตรวจแล้วก็จัดระเบียบพื้นที่ตามแนวชายแดนให้ประชาสัมพันธ์ชี้แจงประชาชนต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแจ้งข่าวสารจากทางราชการไม่ให้เกิดความตระหนกและอีกอย่างหนึ่งข้อที่4ก็คือกรณีที่เกิดเหตุความไม่สงบอันเป็นความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่เนี่ยให้จังหวัดรายงานต่อกรมการปกครองให้ทราบในวาระแรกโดยเร็วที่สุดจนกว่าสถานการณ์นั้นจะคลี่คลายอันนี้ก็เป็นข้อสั่งการตามปกติของกระทรวงมหาดไทยก็พูดง่ายๆว่าตอนนี้ฝ่ายการเมืองออกมาแถลงแล้วใช่บอกถึงแผนการและวิธีเลือกคือเลือกที่จะใช้สันติวิธีอันนี้ชัดเจนแล้วกองทัพบกเตรียมพร้อมกำลังแล้วในที่ตั้งนะฮะพร้อมรับคำสั่งแล้วก็เข้มแข็งฝ่ายปกครองในพื้นที่เฝ้าระวังเตรียมการฉุกเฉินสื่อสารกับประชาชนนะฮะฝ่ายค้านคอยตรวจสอบว่ารัฐบาลมุบมิบอะไรหรือไม่ก็เป็นหน้าที่ปกติเพราะฉะนั้นประเทศไทยกำลังปรับจูนขบวนทัพนะฮะที่จะรับมือกับปัญหาต่างๆอันนี้ก็เป็นโดยภาพรวมแล้วถือว่าเป็นเรื่องดีเหลือแต่โซเชียลมีเดียนี่แหละจะปั่นต่อหรือไม่น่าจะปั่นต่อครับเพราะว่าภาพที่ถูกเจเนเรตมาจาก AI เนี่ยโอ้โหมันก็ทำให้คนเนี่ยเกิดความเชื่อนะครับว่าเป็นเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆนะฮะเป็นตามภาพอย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังว่ามันมีภาพคุณวุ้นเซนกับคุณภูมิธรรมเนี่ยเป็นการกราบไหว้กันมีการลูบหัวกันเรื่องนี้ทำให้คุณประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับบอกว่าขณะนี้มีการตรวจสอบและพยายามที่จะแก้ไขปัญหาการเผยแพร่ข้อมูลที่มีผลต่อข้อพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชานะครับโดยเฉพาะการเผยแพร่ภาพ AI ที่เกี่ยวข้องกับคุณภูมิธรรมซึ่งเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับก็บอกว่าภาพที่เกิดขึ้นนี้เป็นไม่ใช่ข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นมันก็ผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์มาตรา 14คือการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วก็ส่งผลต่อความมั่นคงถือว่าเป็นประเด็นอ่อนไหวเนื่องจากว่าส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยครับก็สั่งการให้ปราบปรามข่าวปลอมนะฮะโดยเฉพาะช่วงนี้ที่มีข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาซึ่งอาจจะส่งผลต่อความขัดแย้งโดยทางกระทรวงได้สั่งปิดกั้นและตรวจว่าใครเป็นผู้ปล่อยข่าวก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งกระทรวงจะเป็นผู้แจ้งความเนื่องจากเป็นความผิดต่อความมั่นคงส่งผลกระทบต่อความสงบในประเทศครับผมนะฮะจากเรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศนะครับที่ต้องติดตามกันต่อไปว่าการเจรจาที่เกิดขึ้นในวันที่14มิถุนายนนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่บทสรุปตรงไหนเนี่ยในประเทศไทยครับมีการแถลงข่าวเกี่ยวเรื่องของ Entertainment Complex ซึ่งเป็น Thailand Entertainment Complex ใช่ซึ่งมันจะเป็นการดึงเม็ดเงินจากต่างชาติเนี่ยเข้ามาในไทยและทำให้ประเทศไทยไม่มีโลซีซั่นอีกต่อไปพี่ชูวัฒน์ครับเมื่อวานนี้เป็นประเด็นสำคัญนะว่าการพยายามทำให้ประเทศไทยไม่เป็นโลซีซั่นและสามารถมีกิจกรรมการท่องเที่ยวหรือดึงดูดการท่องเที่ยวระดับโลกเข้ามาในประเทศไทยได้ครับอย่างเช่นที่เมื่อวานคุณศึกษิตแถลงเนี่ยก็คือเราไม่มีฮอลล์ขนาดใหญ่เราไม่มีศูนย์ประชุมขนาดใหญ่ที่สามารถจัดคอนเสิร์ตได้แม้กระทั่งในหน้าฝนนะฮะซึ่งและมันก็ทำให้การท่องเที่ยวเราเนี่ยไม่ดึงดูดพอโดยเฉพาะในหน้าฝนซึ่งเป็นโลซีซั่นเพราะฉะนั้นคำว่าโลซีซั่นเนี่ยเราจะอุดช่องโหว่ตัวนี้พัฒนาการท่องเที่ยวด้วยการอุดช่องโหว่เรื่องโลซีซั่น
และทำให้นักท่องเที่ยวสามารถมาไทยได้ในแม้กระทั่งในหน้าฝนหรือโลซีซั่นได้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนี่เป็นคีย์เวิร์ดสำคัญเลยสำหรับการแถลงเมื่อวานนี้คือถ้ามองภาพชัดๆนะคุณผู้ชมครับคอนเสิร์ตต่างประเทศที่มาในประเทศไทยเนี่ยเราจะเห็นกันว่าส่วนใหญ่จัดที่ราชมังคลากีฬาสถานตรงจุดนั้นเนี่ยโอ้โหกว่าจะแต่ละคอนเสิร์ตจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยมันใช้เวลาประมาณเกือบ2 สัปดาห์นะพี่จวนในการเตรียมสถานที่ต่างๆแต่ถ้ามี Entertainment Complex เกิดขึ้นมาจริงๆในประเทศไทยเนี่ย Event Hall มันจะมากขึ้นแสงสีเสียงมันจะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นไม่ต้องไปกังวลเรื่องของสภาพอากาศใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะใช่ครับก็เหมือนสิงคโปร์ที่จัดไปก็ฝนตกเหมือนกันใช่ไหมฮะแล้วก็อย่างราชมังคลาเนี่ยเมื่อวานนี้ผมก็เข้าใจแล้วว่าทำไมบ้านเราเนี่ยเวลาคอนเสิร์ตแล้วดูเสียงมันไม่ค่อยดีเพราะว่าฮอลล์และสนามกีฬามันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการจัดคอนเสิร์ตใช่มันก็จะมีปัญหาเรื่องคุณภาพและคนมาก็อาจจะผิดหวังครับนั่นเป็นเรื่องคุณภาพของการท่องเที่ยวด้วยครับจุดนั้นมันเด่นที่เป็นพื้นที่ใหญ่อย่างเดียวที่จะรองรับคนได้เยอะสิ่งที่จะเกิดขึ้นหากว่ามี Entertainment Complex เกิดขึ้นในไทยนะครับรัฐบาลต้องผลักดันร่างกฎหมายให้ผ่านสภาภายในรัฐบาลชุดนี้นะครับเพื่อไม่ให้สูญเสียโอกาสในการลงทุนกว่า 300,000 ล้านบาทเกิดการจ้างงานกว่า 20,000 อัตราสร้างรายได้เข้าประเทศกว่า 39,427 ล้านบาทภาครัฐจะมีรายได้จากการจัดเก็บภาษีเพิ่มขึ้น 4.4 แสนล้านบาทนะครับเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนของการแถลงข่าวเมื่อวานนี้จากคุณจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์และคุณศึกษิทธิ์ศรีจอมขวัญครับเนื่องด้วยอายุของสภามีจำกัดนะครับก็มีเหลืออีก2 ปีเท่านั้นหากไม่เสร็จสิ้นในเรื่องของตัวกฎหมายเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นใหม่ที่ศูนย์ก็เป็นการเสียโอกาสออกไปก็เป็นการผลักโอกาสออกไปข้างหน้าอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหากเป็นไปได้เนี่ยก็คงจะดำเนินการโดยเฉพาะในเรื่องของตัวกฎหมายเนี่ยให้เสร็จในสมัยของรัฐบาลชุดนี้ในกรณีหากครบอายุของสภามันมีอยู่2 ทางเลือกสำหรับรัฐบาลชุดถัดไป1คือยืนยันกฎหมายหรือปัดตกหากปัดตกก็ต้องขึ้นมาก็ต้องถามว่าใครจะหยิบยกขึ้นมาพิจารณาอีกครั้งนะครับหากว่ายืนยันกฎหมายนะครับโดยปกติก็ต้องเริ่มใหม่ที่การตั้งกรรมาธิการคือเริ่มที่ศูนย์นะครับมันก็จะต้องมาเริ่มใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลา2 ปีเศษเนี่ยโดยปกติกฎหมายทำเสร็จครับถ้าเราจริงจังกับมันในส่วนของคนข้างนอกก็ทำความเข้าใจครับจะเป็นม็อบจะเป็นอะไรก็มีหน้าที่ไปคุยครับอันนี้ซึ่งเราเปิดเวทีพร้อมพูดคุยอยู่แล้วนะครับส่วนกระบวนการกฎหมายเนี่ยรัฐธรรมนูญมันกำหนดอยู่แล้วว่าเดินหน้าอย่างไรนะครับต้องประชามติหรือไม่มันก็มีกฎหมายกำหนดอยู่ไม่ใช่อยู่ดีคิดทำก็ทำนะครับเพราะฉะนั้นหากมันเป็นไปตามเงื่อนไขก็เป็นไปตามนั้นแค่นั้นเองครับแต่เราก็มีการรับฟังในพรบเขียนไว้ชัดเจนว่าเราต้องรับฟังความเห็นของคนในพื้นที่ที่จะไปทำอยู่แล้วถูกต้องแล้วในชั้นกรรมธิการในชั้นสสก็เป็นตัวแทนของประชาชนเข้ามาช่วยกันตัดสินใจช่วยกันร่างช่วยกันปรับปรุงให้ร่างพรบนี้มีความรัดกุมขึ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็เดินตามขั้นตอนที่มันเป็นไปตามกฎหมายครับผมผู้ประกอบการที่มาพบแล้วนะครับ2 เจ้า1ในนั้นเนี่ยพูดได้เต็มปากว่าเขาทั้ง2ที่แสดงความสนใจในการมาลงทุนในประเทศไทยอย่างสูงพร้อมที่จะเข้ามาแข่งขันอย่างเป็นธรรมนะครับ2คือ1ในนั้นเนี่ยบอกชัดเจนว่ามีความเชื่อมั่นว่าประเทศไทยหากเกิดขึ้นมาเนี่ยในระยะเวลา 5-10 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเป็น IR เราจะเป็น Entertainment Complex ที่ใหญ่เป็นอันดับ3ของโลกนะครับใหญ่เป็นอันดับ3ของโลกซึ่งอันดับ3ของโลกเนี่ยก็แน่นอนในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยเราข้ามหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการลงทุนที่เชื่อว่าหากเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะดึงประโยชน์โดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยจำนวนมหาศาลครับหลายประเด็นนะฮะเมื่อวานนี้พยายามที่จะเคลียร์ให้จบเพราะว่าน่าจะเป็นการแถลงข่าวที่ใหญ่ชัดเจนมีภาพประกอบรวมถึงเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนซักถามในหลายประเด็นหนึ่งที่ถามกันเยอะมากก็คือคาสิโนครับทำไมต้องมีคาสิโนคุณศึกษิทธิ์ก็ย้ำว่านี่มันเป็นแผนธุรกิจไม่มีไม่ได้ใช่ครับมูลค่าที่เกิดขึ้นจากคาสิโนเนี่ยมันจะไปจูงใจให้นักลงทุนมาลงทุนที่พร้อมจะลงทุนในระดับ100,000 กว่าล้านถึง300,000 ล้านบาทถ้าไม่มีคาสิโนเขาไม่มาลงทุนเพราะเขาก็ไม่รู้สึกว่ามันจะแข่งอะไรได้หลักๆที่ประเทศไทยขาดไม่ใช่เรื่องห้างไม่ใช่เรื่องอาจจะขาดสวนสนุกอาจจะขาดหอมันขาดหลายอย่างแหละแต่ว่าสิ่งที่เขารู้สึกว่าประเทศไทยมันมีจุดแข็งก็คือ1ซีแซนซันและอาหารมีวัฒนธรรมแต่มันขาดอย่างหนึ่งก็คือเรื่องคาสิโนการมาเติมเรื่องนี้มันจะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของโลกเลยที่เขาถึงบอกอันนี้ไม่ใช่แค่2ประเทศนี้บอก2บริษัทนี้บอกนะก่อนหน้านี้
หนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นก็เคยรายงานบทวิเคราะห์ตัวนี้แล้วว่าถ้าประเทศไทยทำเรื่อง IR Integrated Resort หรือที่ไทยเรียกว่า Thailand Entertainment Complex เนี่ยเราจะขึ้นมาเป็นอันดับ 3 ของโลกรองจากลาสเวกัสและมาเก๊าอันนี้ไม่ได้แปลว่ามันจะมีบ่อนเกลื่อนกาดนะฮะเพราะสิ่งที่เราเลือกไม่ใช่บ่อนเกลื่อนกาดไม่ใช่ทั้งเมืองมีแต่บ่อนไม่ใช่ฮะมีแค่2-3 แห่งแค่นั้นรัฐบาลเลือกที่จะทำแค่2-3 แห่งเพราะตั้งใจจะมุ่งเป้าแล้วก็มีโอกาสและทั้งหมดเนี่ยนะฮะไม่ใช่เงินคนไทยอันนี้สำคัญมันเป็นเงินจากนักลงทุนต่างประเทศทั้งหมดเลยแน่นอนเขาอาจจะมีบริษัทไทยเข้ามาร่วมเป็นจอยเวนเจอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะมาร่วมกันทำแต่ว่าทั้งหมดนั้นไม่ใช่เงินภาษีก่อนแม้แต่บาทเดียวยกเว้นที่เกี่ยวกับเรื่องรัฐบาลอาจจะต้องจัดหาที่ให้เขาใช่ใช่ก็ด้วยความที่ไม่ใช่เงินลงทุนของรัฐบาลไทยมันก็เลยมีแรงจูงใจต้องสร้างแรงจูงใจผ่านตัวคาสิโนนี่แหละไม่เกิน 10%พูดจริงๆนะผมเองเนี่ยผมคิดไปไกลซึ่งเมื่อวานนี้ในการแถลงไม่ได้พูดนะเพราะเขาอาจจะคิดว่ามันใหญ่เกินเบอร์ที่จะทำความเข้าใจกับประชาชนแต่ผมคิดว่ามันถอยไม่ได้แล้วประเทศไทยไม่มีแหล่งรายได้ใหม่ๆครับเราเข้าตาจนอยู่พอสมควรการท่องเที่ยวเราเนี่ยแม้มันจะดีแม้ทุกคนจะรู้สึกว่ามันดีแต่มันเป็นการหลงอยู่พอสมควรถ้ามันไม่พัฒนาต่อแหล่งท่องเที่ยวเราเนี่ยคนเข้ามา40 ล้านเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเต็มศักยภาพแล้วสำหรับการท่องเที่ยวนะมันเหลือแต่คุณต้องทำให้40 ล้านนั้นนะควักเงินออกมาจ่ายให้คนไทยมากขึ้นและสิ่งเหล่านั้นคือคุณก็จะต้องมีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆกลุ่ม Family เนี่ยกลุ่มครอบครัวเนี่ยมาเที่ยวเมืองไทยอย่างน้อยเพราะไม่มีสวนสนุกให้ลูกเขาถูกต้องคนไทยเนี่ยเวลาจะไปต่างประเทศเนี่ยเป้าหมายหนึ่งคือไปสวนสนุกให้ลูกได้เล่นวัยรุ่นไม่มาเพราะไม่มีคอนเสิร์ตดีๆเขาอยากจะมาซีแซนซันแหละแต่ถ้าเกิดว่ามันมีคอนเสิร์ตดีๆเขาจะรู้สึกว่าคุ้มที่จะมามันถึงมีความหมายว่าครบวงจรต้องมีได้แล้วแต่คุณจุลพันธ์เองก็ถูกถามนะครับว่าแล้วถ้าสุดท้ายมันไม่มีจริงๆล่ะมันเกิดขึ้นไม่ได้จริงๆล่ะจะเป็นยังไงไม่มีก็ไม่มีเพราะเรื่องนี้สุดท้ายมันอยู่ที่กลไกของสภาใช่ครับคือไม่มีก็คือไม่มีนะฮะคือไม่ใช่ว่าจะดันไม่มีรัฐบาลก็ไม่ได้เสียรัฐบาลนี้รัฐบาลโดยพรรคเพื่อไทยและนโยบายของพรรคเพื่อไทยไม่ได้เสียอะไรจากการไม่มีแต่ประเทศไทยเสียโอกาสแล้วบอกเลยว่าเมื่อวานเนี่ยมันมีท่อนหนึ่งที่พูดถึงเรื่องกระบวนการในการป้องกันและไม่ให้เกิดผลกระทบทางสังคมมีพูดเรื่องฟอกเงินมีพูดเรื่องกระบวนการติดตามยืนยันตัวตนว่าใครติดพนันหรือมีกระทั่งว่ามีกระบวนการบอกและแบ็คลิสต์ว่าใครเข้าได้เข้าไม่ได้นักการเมืองไม่ต้องพูดถึงเขาไม่เข้าอยู่แล้วนะฮะใครที่มีอาชีพนักการเมืองอันนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่ที่ประเทศไทยเสกขึ้นฮะมันเป็นกลไกปกติของคาสิโนในประเทศใหญ่ๆทั่วโลกอยู่แล้วที่มันจะมีข้อห้ามมีประวัติติดตามในยุโรปนี่ชัดเจนมากมีกระบวนการติดตามมีนักจิตเวชเข้าไปอะไรต่างๆซึ่งทั้งหมดนะไม่ได้ควักเงินภาษีของรัฐบาลหรือของประเทศไทยสักบาทครับเดี๋ยวช่วงหน้าจะให้คุณอั๋นมาคุยในประเด็นนี้ด้วยในฐานะที่เป็นหนึ่งในบุคคลที่มีโอกาสได้ไป Entertainment Complex ในหลายประเทศมาแล้วนะครับให้พี่อั๋นพูดจากประสบการณ์จริงเลยว่าฟังแถลงข่าวเมื่อวานนี้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างหรือเห็นอนาคตของประเทศไทยเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาคุยเพิ่มเติมกันนะครับเมื่อวานนี้ครับโอ้โหปั่นดราม่าเรื่องของภาวะผู้นำกันหนักมากพี่ชูวัฒน์เมื่อวานนี้นะถ้าสมมติไม่มีเรื่องดราม่าเรื่องนี้นะมันก็จะเป็นเรื่องกัมพูชาเรื่องแถลงการนู่นนี่นี่นั่นไปปรากฏว่าพอให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะฮะหลังการประชุมครม.เนี่ยทุกคนไปโฟกัสที่การปะทะคารมกันระหว่างนายกรัฐมนตรีแพทองธารกับผู้สื่อข่าวนะครับที่ถามอย่างที่บอกไปว่ากรณีมีข้อมูลว่าทหารกัมพูชาเนี่ยล้ำเข้ามาในเขตไทย200 เมตรนะฮะไทยมีวิธีในการตอบโต้ยังไงอะไรยังไงนะครับคุณแพทองธารเองก็หันไปถามสื่อมวลชนนะครับว่าได้ลงไปดูในพื้นที่หรือยังนะครับแล้วก็มีการปะทะคารมกันนะครับว่าผู้สื่อข่าวเองก็บอกว่าก็ไม่ได้ลงไปเพราะเขาไม่พาไปหันไปคุยกับคุณภูมิธรรมแล้วก็มีท่าทีมีสีหน้าอะไรต่างๆมากมายไม่อยากเล่าเลยไปฟังดีกว่าจะได้เห็นว่าคือวิจารณ์ก่อนเลยได้ปะ
พี่ใจเย็นดิพี่ต้องดูข้อเท็จจริงก่อน ครับ แม่ ครับฟังก่อน ฟังบางช่วงไม่แน่ใจเขาตัดมามากขนาดไหนแต่ลองไปฟังบรรยากาศในช่วงนี้กันดูฮะ ค่ะได้ไปดูหน้างานยังคะเดี๋ยววันนี้จะไปค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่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 ค่ะใช่ใช่นี่ไงคะนี่จะไปดูไปด้วยกันเลยก็ได้ ไปด้วยกันเลยเขาไม่พาไปเขาไม่พาไป ไม่เป็นไรนะคะโอเคนึกว่าเสียใจจะเลยบอกไม่เป็นไรนะคะ เป็นไรปะคะนักข่าววันนี้ดุจังเลยยังไงนะคะยังไม่คุยค่ะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ มันมีเสียงเนาะในคลิปบางท่อนที่ไม่ใช่ที่เราตัดมาเนี่ยมันก็จะมีบางเสียงว่าคือเสียงต้องชี้แจงว่าเสียงที่ได้ยินเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเสียงนายกชัดเป็นหลักแต่ว่ามีคลิปของผู้สื่อข่าวที่อยู่ในบริเวณนั้นซึ่งถ่ายจากฝั่งผู้สื่อข่าวไปหานายกเนี่ยเราจะได้ยินเสียงผู้สื่อข่าวที่ถามเนี่ยบอกว่ามีเสียงแบบมันก็เลยทำให้นายกรู้สึกว่าโกรธหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าแล้วก็มีการถามจากนายกว่าเป็นอะไรหรือเปล่าคะคืออยู่ห่างขนาดนี้ยังได้ยินจริงๆเสียงก็ชัดอยู่ในคลิปของผู้สื่อข่าวนะที่เป็นมุมจากเสียงของผู้สื่อข่าวไม่ได้เป็นมุมที่ถ่ายนายกเนี่ยผมฟังแล้วก็ดูไม่ค่อยให้เกียรติกันจริงๆครับดูไม่ค่อยเคารพกันแล้วก็ดูเกินหน้าที่เหมือนกับว่าผู้สื่อข่าวเนี่ยไม่ใช่ผู้สื่อข่าวแต่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นฝ่ายตรงข้ามกันที่ไปถามเพื่อเอาผิดกันอะซึ่งมันไม่ใช่หน้าที่ของผู้สื่อข่าวแล้วมันไม่ควรจะเป็นวิชาชีพของผู้สื่อข่าวเหมือนกับเป็นฝ่ายตรงข้ามที่ไปจับผิดอ่ะเหมือนน้ำเสียงแบบอยู่ดูไม่เคารพกันซึ่งผมว่าเอาละนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะฮะที่เดี๋ยวจะวิจารณ์กันได้แต่ว่ามีที่ผู้สื่อข่าวตอบว่าเขาไม่พาไปนี่เป็นปัญหาละเรื่องความเข้าใจต่อหน้าที่ผู้สื่อข่าวละคุณคิดว่าการที่เขาพาไปนั้นนะเป็นการทำหน้าที่ที่พึงเป็นของผู้สื่อข่าวเหรอปกติแล้วผู้สื่อข่าวไม่ควรจะให้กองทัพพาไปในพื้นที่คุณจะเจอข่าวและเจอข้อเท็จจริงได้อย่างไรครับเพราะเขาจะพาคุณไปดูในพื้นที่ที่เป็นประโยชน์ต่อกองทัพเป็นประโยชน์ต่อรัฐบาลครับผู้สื่อข่าวพึงจะต้องออกเงินไปด้วยตัวเองไม่ต้องมาบอกว่าเขาไม่พาไปแล้วก็ยอมจำนนว่าเขาไม่พาไปแล้วก็เป็นอย่างนั้นจะบอกว่าเป็นพื้นที่สงครามก็เลยไปเองไม่ได้แล้วในพื้นที่ยูเครนพื้นที่กาซาที่มีผู้สื่อข่าวต่างประเทศไปเนี่ยเขาพาไปเหรอถูกไหมฮะอันนี้เป็นหน้าที่หลักของผู้สื่อข่าวเลยว่าเราจะแสวงหาข้อเท็จจริงได้อย่างไรถ้าข้อเท็จจริงนั้นถูกจัดหาและจัดวางโดยคนที่เขาพาคุณไปครับเพราะทัศนคติแบบนี้และตอบนายกทันแบบนั้นแบบทันทีแบบนั้นเนี่ยมันเป็นทัศนคติว่าคุณมีปัญหาเรื่องความเข้าใจต่อวิชาชีพผู้สื่อข่าวแล้วครับอันนี้พูดโดยไม่เห็นหน้าเลยนะว่าผู้สื่อข่าวคนนั้นคือใครและสังกัดไหนไม่ต้องถามเลยแต่รอให้เขาพาไปและคิดว่านั่นคือความถูกต้องและเป็นความผิดของรัฐบาลที่ไม่พาไปผมว่านายกถามมาถูกแล้วได้ไปลงหน้างานหรือยังเพราะว่ามีความเข้าใจจากรัฐบาลอยู่แล้วว่านี่เป็นหน้าที่ของผู้สื่อข่าวพอผู้สื่อข่าวเนี่ยถูกรัฐบาลจัดหาให้ไปเนี่ยมันเป็นความเคยชินชนิดไหนเหรอที่คุณคิดว่านั่นคือความถูกต้องไม่ถูกนะฮะนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับสำหรับการทำหน้าที่ผู้สื่อข่าวครับแต่นายกถูกวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ครับพี่ชูวัฒน์คุณผู้ชมว่าไม่มีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำไม่ควบคุมอารมณ์หลุดเวลาถูกผู้สื่อข่าวซัก
ถามจี้เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำประเทศต้องควบคุมอารมณ์ไม่ว่าจะเจอคำถามแบบไหนหรือสถานการณ์แบบไหนก็ตาม คือต้องแยกให้ออกนะว่าหน้าที่หรืออารมณ์หรือความเป็นตัวของตัวเอง หรือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คนหนึ่งคุณต้องแยกให้ออกนะว่าไม่ได้เป็นนายกแล้วก็จะถูกใครด่าใครกระทืบหรือใครหยามหมิ่นดูแคลนได้นี่ต้องแยกนะฮะซึ่งผมคิดว่าโอเคเมื่อวานมันไม่ได้เหตุการณ์แบบนั้นหรอกแต่ว่าผมว่าเมื่อวานนี้นายกตอบแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ลงไปหลังจากลงจากโพเดียมก็ลงไปเคลียร์กับผู้สื่อข่าวผมคิดว่าเคลียร์นะไม่ใช่การคุกคามนะอันเนี้ยแล้วแต่การตีความแต่เมื่อวานผมดูแล้วเนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นความเป็นตัวเองของนายกซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนายกไม่ได้คว้างกล้วยนะครับมีการเปรียบเทียบกันอย่างนี้ด้วย ถูกไหมฮะเขาเห็นผู้สื่อข่าวคือก็ถามว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่ามีปัญหาตรงไหนยังไงก็เคลียร์กันตรงนั้นตรงไปตรงมาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยคือถ้าดูสิ่งที่นายกได้แสดงออกเมื่อวานนี้หลังจากแถลงข่าวเสร็จแล้วเดินไปหาผู้สื่อข่าวเนี่ยผมว่ามันเป็นตัวของนายกจริงๆนะพี่ชูวัฒน์เพราะว่าทุกครั้งที่นายกเวลาพูดถึงการทำงานหรือให้สัมภาษณ์เนี่ยอย่างการปรับครม.หรือว่าอะไรแบบนี้นายกจะบอกว่าเวลาที่ไม่เข้าใจใครเวลาที่เกิดความเคลียร์เลยต้องเคลียร์เดินไปหาเลยนายกเจน Yเด็กเจน Y เป็นแบบนี้แหละเคลียร์เลยเด็กเจน Y เป็นอย่างนี้แล้วเขาไม่ได้ใช้ตำแหน่งในการคุกคามคุณหรือว่าไปเล่นสั่งย้ายคุณทีหลังหรืออะไรไม่มีตรงนั้นถ้าจะมีเดี๋ยวเขามาโวยวายกันคือไปว่ากันอีกทีเพราะผู้สื่อข่าวกับนายกมันต้องทำงานด้วยกันตลอดเจอกันตลอดถ้ามีปัญหาอะไรเคลียร์กันตรงนั้นคือมันต้องแยกให้ออกระหว่างเขาเรียกอะไรความเป็นมนุษย์คนหนึ่งของคนที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งก็เป็นมนุษย์อยู่คนหนึ่งใช่ไหมฮะไม่ใช่ตำแหน่งที่คอยเป็น AI แล้วก็เงียบโดนผู้สื่อข่าวว่าต่อว่ากระทืบยังไงก็ยอมอะไรเงี้ยไม่ใช่นะฮะมันต่างคนก็ต่างเป็นมนุษย์แหละฮะต้องแยกให้ออกว่าระหว่างศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีผู้มีอำนาจหน้าที่และต้องปฏิบัติกับสื่อยังไงมันจะมีวิธีของมันอยู่ฮะซึ่งโอเคเอาละแล้วแต่เส้นแบ่งที่คุณจะคิดว่าตรงไหนมันคือความพอดีก็ถกเถียงกันไปแต่ว่าไอ้เรื่องเขาไม่พาไปและคิดว่านั่นเป็นเรื่องปกตินะผิดปกติได้แน่นอนครับเรื่องนี้ไม่ได้นะฮะมีความเห็นจากคุณภักขมลหนุนอนันต์สสบัญชีรายชื่อและรองโฆษกพรรคประชาชนนะครับบอกว่าอยากให้คนรอบตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยช่วยเตือนนายกหน่อยนะฮะเตือนอย่างจริงจังเลยเวลาให้สัมภาษณ์อะไรเนี่ยอย่าติดเล่นมากเกินไปอย่าติดเล่นมากเกินไปคนที่ห้อมล้อมเนี่ยคือต้องกล้าพูดเพราะว่าคนที่เสียที่สุดคือตัวนายกรัฐมนตรีช่างคุณภักขมลเถอะครับถามคุณพัวหน้าดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่อั๋นครับผมนะฮะผมคิดว่ามันก็มีความรู้สึกที่แตกต่างหลากหลายได้อะผมคิดว่านะครับถ้าเขารู้สึกว่าเขามองว่านายกเล่นเกินไปก็เขาก็มีสิทธิแสดงความเห็นนะครับผมคิดว่าก็ถ้าแสดงความคิดเห็นแล้วอยู่ในกรอบผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติก็โกออนก็ขออภัยครับก็สามารถเดินหน้ากันต่อไปได้เช่นเดียวกันกับท่านนายกผมคิดว่าท่านก็ควรฟังก็ควรฟังนะครับว่าตรงนี้เขารู้สึกแบบนี้หรือนะครับครั้นจะบอกว่าไม่มีประเด็นเลยไร้สาระนะผมคิดว่าถ้ามันมีคนวิพากษ์วิจารณ์ก็ถ้ามีคนรู้สึกแล้วเราก็อุดรูรั่วได้นะครับไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดผมคิดว่ามันก็โอเคมันก็รับฟังกันได้แต่ถามว่าแบบนี่คือเรื่องที่เลวร้ายมากผมคิดว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ถ้าถามว่ารู้สึกว่าพึงจะทำให้คนสงสัยได้นิดหน่อยหรือมีประเด็นได้ไหมผมว่าบางส่วนมันก็อาจจะมีได้ก็ผมเข้าใจคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วจะรู้สึกอยู่พอสมควรนะครับเมื่อวานนะครับแต่ถ้าถามว่าเข้าใจในความเป็นคนไหมเข้าใจแต่ก็เข้าใจความคาดหวังของความเป็นนายกรัฐมนตรีไหมก็เข้าใจเพราะฉะนั้นผมว่ามันมองมุมไหนมันก็สามารถที่จะรู้สึกแตกต่างกันไปได้แหละแต่ว่าเราอาจจะไม่ชอบก็ได้ในท่าทีแบบนั้นแต่ถามว่าต้องเข้าใจไหมต้องเข้าใจว่าในฐานะมนุษย์คนหนึ่งมันต้องมีให้กับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่ว่าเขาจะมีตำแหน่งแห่งที่ใหญ่โตขนาดไหนเนี่ยเขาไม่ใช่เครื่องจักรผมแค่รู้สึกว่าไม่ได้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายใช่โอ้แต่เมื่อวานนี้พาดหัวแต่ละสำนักเนี่ยเอาเรื่องนี้เป็นประเด็นคอขาดบาดตายเลยนะฮะมันก็ไม่หรอกมันเรียกตอนนี้มันก็ของแบบนี้มากกว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายตอนนี้เท่าไหร่
อันนี้เห็น รู้เรื่ ภา อง พ ไหม เลยอันนี้เห็นภาพเลย รู้เรื่องไหมไม่รู้เพราะอะไรเขาไม่อ่านไงคุณขึ้นมาว่าอัดลดครั้งที่เราลด 0.25 หรือลด 0.5 ไม่รู้ แต่นายกพูดเลยรู้สารพัดดราม่ารู้หมดใครทะเลาะอะไรกับใครรู้หมดเพราะมันเป็นธรรมชาติของคนส่วนหนึ่งละกันอาจจะไม่ใช่คนที่ชม NBT ก็ได้นะครับผมแต่แบบนี้จะเรียกว่าคลิกเบสก็ได้เข้าใจไหมคลิกเบสก็คือมันเป็นเบสมันเป็นเหมือนเหยื่อล่อให้คนกดน่ะแล้วพาดหัวคุณลองดูตอนนี้นะด่วนที่สุด breaking news เด็ดข่าวเด็ดกดเข้าไปไม่มีอะไรด่วนเลย หรือรู้แล้วเฉลยแล้วเปิดชื่อแล้วกดเข้าไปไม่มีปัจจุบันผมคิดว่าจรรยาบรรณตรงนี้เป็นเรื่องน่าห่วงมากของการพาดหัวของแม้แต่สื่อสำนักใหญ่เพราะในสุดสื่อสำนักใหญ่ในปัจจุบันก็กำลังเผชิญกับปัญหาอยู่ไม่รอดเหมือนกันกับสื่อขนาดเล็กที่กำลังพยายามทำมาหากินกันสุดท้ายผมห่วงเรื่องจรรยาบรรณในการพาดหัวมากกว่าเพราะเราจะรณรงค์บอกว่าอย่าอ่านแต่พาดหัวคุณก็ต้องรู้ว่าก็ถ้าพฤติกรรมเป็นแบบนั้นเราก็ต้องมาดูแลเรื่องของการพาดหัวอย่างมีจรรยาบรรณด้วยเช่นกันนะครับมาคุยเรื่องของ Thailand Entertainment Complex กันต่อดีกว่าครับโอ้โหเมื่อกี้คุยไปคร่าวๆเลยนะครับเห็นอยู่ที่มาที่ไปอะไรยังไงก็เขามีความพยายามจะเอาเข้าสภานะครับในกรกฎาคมนี้ซึ่งคำว่าความพยายามจะเอาเข้าสภาไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไรนะคุณผู้ชมก็แค่เข้าไปพิจารณาและผ่านกระบวนการทางสภานะครับมันก็จะมีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ผ่านไปตามขั้นตอนก็เหมือนสมรสเท่าเทียมกี่ครั้งแล้วที่ก่อนหน้านี้มันไม่ผ่านแล้ววันนี้พอมันผ่านเรามองย้อนกลับไปเราจะงงว่าก่อนหน้านี้มันติดอะไรอ่ะมันไม่เห็นมีเลยน่าจะติดน่าจะผ่านต้องนานแล้วมันก็ไม่มีอะไรเสียหายเลยไม่มีอะไรเลยหาอะไรไม่ดีไม่เจอเลยนอกจากใจของคนยังกว้างไม่พอนะครับก็เหมือนกันผมเชื่อว่าไม่ช้าก็เร็วซึ่งผมเชื่อว่าถ้าบังเอิญว่าไม่เกิดอุบัติเหตุอะไรในชีวิตแล้วผมไม่รีบตายผมได้เห็นผมเชื่อว่ามันเกิดขึ้นแน่นอนแต่ช้าหรือเร็วมักจะเกิดขึ้นช้าแล้วเราเสียโอกาสซึ่งนะตอนนี้ถ้าถามว่าช้าไหมเราช้าไปอยู่แล้วเราช้าไปอยู่แล้วเพราะคนอื่นเขาไปแล้วมาเลมีมาตั้งแต่จำความได้ถูกไหมแล้วเป็นประเทศที่ strict มากนะฮะและถ้าบอกว่าเขาเป็นรัฐที่รัฐศาสนาด้วยเขามีมาก่อนเราไปไกลมากจนตอนนี้ถ้าเราจะเปิดหรือเราทำสำเร็จขึ้นมาหรือเรื่องนี้ผ่านนะเขายังเป็นหนึ่งในคนที่เขาสามารถที่จะมาประมูลได้หรือแบบมาบิดดิ้งในการนำเสนอเพราะเขากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญหนึ่งที่ทำ entertainment complex หรือพาร์ทเฉพาะคาสิโนก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในระดับโลกไปแล้วก็เขาไปก่อนเราแล้วสิงคโปร์มีที่ไหนไม่มีตอนนี้นะฮะล่าสุดเห็นข่าวเวียดนามไหมล่ะเวียดนามก็ประกาศออกมาแล้ว entertainment complex entertainment complex แล้วไม่ใช่แห่งแรกด้วยนะครับ 60,000 กว่าล้านแต่ของประเทศไทยด้วยความตั้งใจเราคิดว่าถ้าเรามาทีหลังแล้วยังมาเล็กไม่เกิดหรอกนะครับก็บอกไว้ว่าอย่างน้อยต้องไม่ต่ำกว่า100,000 ล้านนะครับแต่ของเวียดนามเองเขาก็ผลักดันกันอยู่ซึ่งในความผลักดันของเขาเนี่ยเขากำลังจะสร้างแห่งใหม่ตรงนี้เนี่ยเฉพาะเวียดนามนะฮะภายใน2 ปีนะฮะคือภายในปี 70เขาจะสร้างครับคือเวียดนามเนี่ยมีคาสิโนอยู่แล้วนะในเมืองใหญ่เขาด้วยในฮานอยในอะไรเนี่ยมีคาสิโนอยู่แล้วแต่ว่า60,000 กว่าล้านเนี่ยมันจะเป็น entertainment complex เลยครับคือไม่ใช่แค่คาสิโนแต่เป็น entertainment complex นะครับรวมถึงในรายละเอียดอย่างเช่นก็จะมีการดูแลกันมีการเสนอให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะเข้าเล่นการพนันในคาสิโนได้อย่างไรนะครับกับการต่ออายุกฎหมายเรื่องการอนุญาตให้พลเมืองของเขาเนี่ยสามารถเข้าเล่นคาสิโนได้มันไม่ได้แปลว่าเปิดฟรีใครๆก็สามารถเข้าได้ซึ่งของเราก็มีเงื่อนไขแบบนั้นเหมือนกันที่จะเสนอนะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละประเทศสิงคโปร์เขาก็มีเงื่อนไขว่าใครเข้าได้นะครับต้องหรือไม่ต้องจ่ายค่าเมมเบอร์หรือต้องสำรวจต้องมีเอกสารอะไรมายื่นบ้างเนี่ยเป็นต้นนะครับเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าโอเคคุณควอลิฟายตามจุดไหนเช่นมีเงินอยู่ในบัญชีไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่เป็นเวลากี่เดือนต่อเนื่องกันนะครับที่คุณจะมีวิทยาพอที่จะไม่พาตัวเองไปเสี่ยงแล้วกันเมื่อวานนี้ก็เน้นย้ำว่า man made destination เนี่ยต้องทำแล้วไม่ทำไม่ได้ที่ผ่านมาเราใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างเต็มที่แล้วอย่างภูกระดึงแม้ว่าจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติเองแต่ว่าถ้ามี man made อย่างการสร้างกระเช้าขึ้นไปมันก็จะส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวขึ้นอีกเยอะเลยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่พยายามทำอย่างต่อเนื่องครับเป็นจุดที่กำลังแสดงให้เห็นว่าโอเคธรรมชาติก็ดีมีก็โชคดีของเราแต่เราก็ต้องต่อยอดมันเหมือนกันนะครับเพิ่มการเข้าถึงหรือเพิ่มกิจกรรมทางการท่องเที่ยวคุณไปดูกำแพงเมืองจีนสิกำแพงเมืองจีนเนี่ยเวลาขาลงเนี่ยตรงจุดที่ผมไปคุณมีทางเลือกให้ลงคือเดินลงลิฟต์
ขี่ตัวลามะลงมาผมไม่แน่ผมเรียกลามะหรือเปล่านะฮะไปคล้ายๆอูฐที่มันมีขนยาวๆอันนั้นนะขี่ลามะลงมาแล้วสไลเดอร์ลงมา จะเรื่องอะไร กำแพงเมืองจีนเหรอ กำแพงเมืองจีนตรงจุด ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมหรือไม่ทำลายภูมิทัศ ก็ น์ นั่นน่ะสิแล้วเขาคอนเซอร์เวทีฟหนักมากนะครับ แล้วคือ เขาเป็นมรดก จีน ไม่ คือเขามรดกโลกอ่ะคุณต้องยอมรับความยิ่งใหญ่ของกำแพงเมืองจีนนั้นไปไกลกว่า ครับ ถ้าพูดก็คือไปไกลกว่าเรามาก ใช่ นะเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกซึ่งเราไม่ได้มีแบบนั้นนะแต่เขาทำสไลเดอร์นะฮะโพนาไปไหลมาแล้วไปไหลลงมาแล้ว สูงไหมสูงไหม ไม่มันไม่ได้นะเขาไม่ทำให้น่ากลัวหรอกเขาต้องทำให้มันเข้าถึงเขาก็จะมีวิธีการของเขามันก็สไลด์ปื๊ด เสียตังค์ไหม เสียตังค์มันเป็นกิจกรรมของเขาที่ ก็คือดึงเงินสเปน ถ้าคุณกังวลคุณไปพยายามทำยังไงให้มันยังคงสวยอยู่ปราสาทโบราณที่เป็นมรดกโลกของหลายๆเมืองของยุโรปมีบันไดเลื่อนขึ้น ครับ แต่ตอนคุณยืนเขาอยู่บนภูเขาแบบนี้อยู่บนคลิฟอย่างนี้นะเรายืนอยู่ข้างหน้าเชื่อไหมว่าผมไม่เห็นบันไดเลื่อน มัน แล้ อ ว อก บัน แบ ได บ เลื่อน ได้ อยู่ แล้วพอเขาชี้ว่าดูดีๆเอาเห็นนะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ แต่มันอยู่ที่ว่าทำยังไงต่างหากครับผมนะอันนี้เป็นต้นซึ่งส่วนหนึ่งก็คือเราต้องพยายามนะครับในเมื่อลงรายละเอียดกันเนี่ยจะเปลี่ยนหนึ่งคือจำนวนนักท่องเที่ยวที่มานะครับอันที่สองคือเมื่อนักท่องเที่ยวมาแล้วเขาจะใช้เงินต่อวันเท่าไหร่นะครับจากเดิมนะตอนนี้เขาบอกว่าประมาณ 5,000 บาทต่อคนต่อวันเนี่ยนะครับวันพักเฉลี่ย10 วันทำยังไงจะให้ยาวขึ้น และทำยังไงจะให้ต่อหัวมากขึ้นก็เหมือนเราทำธุรกิจร้านอาหารนะครับร้านอาหารแต่ละระดับเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าจะขายกี่จานนะฮะเขาถามว่าต่อหัว spending เท่าไหร่คุณเข้าร้านกาแฟร้านนี้กาแฟ1แก้วเหมือนกันเขานับกาแฟไม่ได้ก็ร้านนี้ขายกาแฟ60 บาทอีกร้านนึงขาย150เพราะฉะนั้นนับจำนวนแก้วไม่ได้นับ spending ต่อหัววันนี้มีคนเข้ากินร้านกี่คน500 คนตอบไม่ได้นะว่ากำไรหรือขาดทุนแต่คุณต้องรู้ว่า500 คนมี spending ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อหัวเท่าไหร่ทันทีคุณจะตอบได้ว่าร้านฉันเจ๊งหรือไม่เจ๊งเพราะฉะนั้นอย่าหลงไปกับปริมาณต้องโฟกัสไปที่คุณภาพเพราะฉะนั้นตอนนี้ทำยังไงเราถึงจะทำให้นักท่องเที่ยวที่มาได้ทั้งจำนวนและคุณภาพด้วยส่วนหนึ่งก็คือการทำ man-made destination แล้วไม่ใช่แค่ทำ man-made destination แต่แม้แต่ man-made destination เองยังต้องมีการพัฒนาและปรับปรุงเลยสิงคโปร์แป๊บๆเขาอัปเดตสิงคโปร์แป๊บๆเขาอัปเดตคุณลองดูเขาอัปเดตตัวเองไปกี่รอบแล้วเขาเปลี่ยนตัวเองไปกี่รอบแล้วเพราะ man-made destination คนไปแล้วก็ยากที่จะไปซ้ำผมประทับใจผมอาจจะบอกว่าคุณชิปคุณชูวัฒน์ไปกับผมอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปมันดีมากพาไปแต่พอไปอีกสักครั้งนึงผมเริ่มไม่ไปแล้วเราก็จะไม่ไปซ้ำว่าเราเคยเห็นแล้วล่าสุดสิงคโปร์อควาเรียมของเขาอัปเดตใหม่หมด 100% ครับแล้วเขาจะเตรียมลงทุนอีก 200,000 ล้านใช่เขาไม่หยุดเลยแล้วเขาเฟสติวัลที่ยิ่งใหญ่ของเขาปรับเปลี่ยนอยู่ตลอด แต่เราสร้างทะเลภูเขาใหม่ไม่ได้เนอะสร้างทะเลภูเขาใหม่ได้ไหมก็เพราะว่าเราจะขายภูเขาและทะเล คือผมว่าเราโชคดีจะตายแต่ทำไมเราไม่ต่อยอดอะไรบ้างใช่ครับผมนะฮะก็นอกเหนือจากเรื่องของ entertainment complex แล้วเนี่ยนะครับอีกจุดหนึ่งที่มีการพูดถึงกันเยอะมากก็คือคาสิโนที่อยู่ในนั้นนะครับซึ่งเขาลงดูรายละเอียดกันนะครับก็อย่างเช่นสิ่งที่เราควรมีนะฮะมีอะไรบ้างล่ะindoor stadium ขนาดใหญ่นะครับซึ่งเราก็บอกเรามี indoor stadium ผมขออภัยที่หัวเราะคือต้องแต่จำความได้เหมือนกันแล้วคุณเคยไปไหมแล้วคุณไปดูสภาพคือนี่เราไม่ได้ด้อยค่านะฮะมีดีกว่าไม่มีนะครับแล้วเขาก็มีอัปเกรดมันก็ติดแอร์ขึ้นมาจากตอนเด็กๆที่ไม่มีแอร์นะครับแต่มันไม่ใช่สิ่งที่จะจัดคอนเสิร์ตหรืออีเวนต์ระดับ world class ได้เลยไม่ได้ออกแบบระบบเสียงมาไม่มีบูธ VIP ไม่มีห้อง VIP ลิฟต์เลิฟต่างๆคุณอยากอัปเกรดคุณทำให้มันดีที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้บูธ VIP เดี๋ยวคนหมั่นไส้เอาหาว่าเอื้อคนรวยเลยต่างๆบูธ VIP เนี่ยบอกเลยว่ามีไว้เพื่อเอื้อคนจนเมื่อวานเนี่ยมันมีคำอธิบายจากที่คุณศึกษาและคุณจุลพันธ์แถลงใช่ไหมว่าบูธ VIP เนี่ยมันแพงมากเพราะว่ามันจะเอาเงินตรงนั้นมาลดค่าตั๋วให้กับรายย่อยครับแล้วก็บูธ VIP จริงๆก็คือก็เอาไว้ต้อนรับสปอนเซอร์ซึ่งทั้งหมดก็คือการหารายได้ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันการออกแบบที่ถูกต้องก็จะทำให้ธุรกิจมันสามารถอยู่รอดได้นะครับก็ตรงส่วนนี้เป็นต้นนะฮะแล้วก็เขาลองไปดูกันเนี่ยนะคุณจะจัดงานในสนามกีฬาของประเทศไทยเนี่ยผมเพิ่งทราบเหมือนกันนะเขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าจะจัดต้องมีการจ่ายค่าเก็บหญ้า6 ล้านบาท
แล้วให้เวลา2 อาทิตย์ในการเตรียมโจทย์ตรงนั้นด้วย ครับ มันมีต้นทุนอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะฮะนอกเหนือจากนั้นศูนย์แสดงสินค้าวัฒนธรรมไทยนะครับเขากันไว้นะฮะว่าจะต้องมีสิ่งนี้โรงแรมหรูระดับ5 ดาวพิพิธภัณฑ์สวนน้ำทันสมัยสวนสนุกนะครับร้านอาหารในระดับมิชลินสตาร์พื้นที่สาธารณะซึ่งยังขาดอยู่เยอะมากจริงๆนะครับทั้งอินดอร์ทั้งเอาท์ดอร์ที่จอดเรือสำราญครูซเทอร์มินอลศูนย์นวัตกรรมสตาร์ทอัพและพื้นที่สำหรับส่วนที่เป็นคาสิโน ครับ ครับผม นะฮะส่วนที่เป็นคาสิโนเนี่ยก็ 10% ไม่เกินนั้น ครับ นะครับแล้วก็จะเป็นอย่างที่บอกไว้ว่าเป็นส่วนหนึ่งในโมเดลธุรกิจที่จะดึงต่างชาติเข้ามาลงทุนนะฮะแล้วก็รายได้ที่เกิดจากคาสิโนเนี่ยมันก็จะไป cover สิ่งต่างๆที่อยู่ใน entertainment complex ด้วยที่อาจจะไม่ได้สร้างรายได้มากนักนะครับยังคงต้องมีอยู่ ซึ่งก็อย่างที่บอกครับเงินลงทุนขั้นต่ำนะฮะที่เรามีเกณฑ์กันไว้คร่าวๆในเบื้องต้นที่เป็นตุ๊กตากำหนดไว้ก่อนเนี่ยคือขั้นต่ำต้อง100,000 ล้านนะครับ GDP ช่วงก่อสร้าง 0.2% ที่จะขยับเขยื้อนจากเงินที่มันสะพัดจากตรงนี้นะครับนี่คือการคาดการณ์จาก business model นะครับแล้วก็หลังจากเปิดบริการในส่วนต่างๆมาแล้วเนี่ยจะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 9,000 ถึง 15,000 คนพร้อมกับการยกระดับความสามารถและความรู้ความเข้าใจของบุคลากรที่ต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นไม่มีการอบรมการเทรนนิ่งนะครับให้เขามีความสามารถในภาษานะครับตรงนี้คือการพัฒนาคนนะฮะดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ความคาดหวังก็คือนักท่องเที่ยวจะมีการใช้จ่ายเพิ่มเป็น 22,000 บาทต่อคนต่อทริปจากเดิมเนี่ยอยู่ต่ำกว่านั้นนะครับแล้วก็จากเดิมใน 22,000 นะครับจะพยายามเพิ่มให้เป็น 50,000 บาทต่อทริปให้ได้นะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยก็คาดว่าจะเพิ่มถ้าหากว่าโครงการนี้สำเร็จนะครับขั้นต่ำคือ 5% ไกลๆคาดหวังสูงหน่อยก็คือได้ถึง 20% เลยถ้าหากว่าเราทำมันได้ดีครับผม คือพูดง่ายว่าความจุของการท่องเที่ยวเรารับได้39 ล้านคนใช่ไหมนี่คือพีคที่เราเคยมีจาก 22,000 ต่อหัวเนี่ยถ้าเพิ่มเป็น 50,000 ก็แปลว่าเรามีนักท่องเที่ยวถ้าจ่ายเท่าเดิม 22,000 เนี่ยคือ80 ล้านคนเพิ่มขึ้นมาเท่าตัวเลยครับนะฮะเพราะฉะนั้นณตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนแค่ผลักดันกฎหมายถ้าผลักดันกฎหมายหากแม้ว่ามันสำเร็จนะครับแผนการทำงานยังต้องใช้เวลาเฉพาะวางแผนการทำงานนะถ้ากฎหมายสำเร็จนะถ้าผ่านนะยังต้องวางแผนกันอีก3 ปีเพราะฉะนั้นมันคุณยังไม่เห็นหน้ามันใน8 ปี6 ปีถึงตอนนั้นก็ไม่ใช่รัฐบาลเพื่อไทยก็ได้ใช่มันจะเป็นรัฐบาลอะไรก็ได้แต่คุณนี่คือการมองไปสู่อนาคตไกลๆวันที่เรารู้ตัวตอนนี้เขาสร้างกันหมดแล้วโอซาก้าอีก2 ปีนะอีก2 ปีเขาสร้างแล้วญี่ปุ่นไม่คอนเซอร์เวทีฟเหรอคอนเซอร์เวทีฟมากสุดๆแล้วทำไมเขาสร้างครับมีเสียงของคุณศึกษิตศรีจอมขวัญนะครับเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะฮะให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการแถลงข่าวลองไปฟังบางช่วงบางตอนเนี่ยดูครับสนามราชมังคลาสนามสุขเองก็ตามไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับงานคอนเสิร์ตหรืองานจัดงานที่มันเป็นฝ่ายบันเทิงขนาดใหญ่ขนาดนี้มันถูกออกแบบมาเพื่องานกีฬาโดยเฉพาะนะครับเสียงอะคูสติกไม่ดีนะครับพอมันไม่ดีปุ๊บการแสดงก็ไม่สามารถโชว์ได้อย่างเต็มศักยภาพไม่มีพื้นที่สามารถเปิดขึ้นมาให้เวทีขึ้นมาได้ไม่มีหลังคาที่สามารถจะป้องกันแดดฝนได้ไม่สามารถทำสเปเชียลเอฟเฟกต์ต่างๆได้ทำให้การแสดงเนี่ยไม่สามารถทำได้อย่างเต็มศักยภาพของมันนะครับที่สำคัญไม่มีบูธ VIP ในหลายๆประเทศเนี่ยสเตเดียมที่ใช้ในการแสดงโชว์พวกนี้จะมีบูธ VIP อยู่ซึ่งเขาจะสามารถขายในราคาแพงถามว่ามันเป็นประโยชน์อย่างไรพอเขาสามารถขายบูธ VIP ได้ในราคาแพงเนี่ยตั๋วธรรมดาเขาก็สามารถทำได้ถูกลงนะครับแสดงว่าเยาวชนคนไทยหรือคนไทยเองเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ได้เข้าถึงโชว์ระดับโลกโชว์ขนาดใหญ่หรือมีโอกาสได้ขึ้นไปเล่นบนเวทีนี้เพื่อให้โชว์ศักยภาพได้เป็นระดับโลกนะครับ Entertainment Complex เนี่ยเขียนไว้ในพรบชัดเจนนะครับว่า 10% ของพื้นที่เนี่ยจะต้องแบ่งไว้ให้การแสดงวัฒนธรรมไทยการเอาของสินค้าไทยไปขายสินค้าโอท็อปไทยสินค้าการเกษตรไทยอาหารไทยนวดไทยหรือแม้กระทั่งการแสดงโชว์ของไทยต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นเวทีที่สามารถทำให้คนไทยสามารถเข้าไปหารายได้นะครับชาวต่างชาติได้เขาสามารถเข้ามาเยี่ยมชมศักยภาพของคนไทยได้มากขึ้นก็ต้องยอมรับว่าในปัจจุบันเนี่ยเด็กและเยาวชนส่วนใหญ่ของประเทศเราเนี่ยก็คงไม่มีโอกาสได้สามารถเดินทางไปต่างประเทศได้แต่ถ้าเราสามารถดึงสิ่งเหล่านี้เข้ามาอยู่ในประเทศเราได้กำหนดลงไปในนโยบายว่าเด็กและเยาวชนของประเทศไทยเนี่ยจะต้องเข้าถึงสิ่งเหล่านี้ได้ในราคาที่ย่อมเยาแล้วก็เข้าถึงได้เนี่ยเราจะสามารถปลดล็อกประสบการณ์ให้เขาขนาดไหนนะครับเราจะสามารถสร้างประสบการณ์ชีวิตเปิดโลกทัศน์ของเขาได้ขนาดไหนสร้างเยาวชนที่มีความเข้มแข็งเป็นพลเมืองของโลกได้ในอนาคตถ้าท่านดูจากหน้านี้ก็จะเห็นว่าทุกประเทศในเขตภูมิภาคเราเนี่ยมีเกือบหมดแล้วประเทศเราเนี่ยเริ่มช้ากว่าเขาเป็น10 ปีแต่ก็เป็นข้อดีเพราะเราได้เรียนรู้จากเขามาแล้วว่า
แต่ละโมเดลเนี่ยมันมีประโยชน์หรือว่ามีโทษยังไงบ้างมี pro and con ยังไงบ้างนะครับเห็นตัวเลขที่แต่ละประเทศสามารถสร้างมูลค่าและผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจได้อย่างชัดเจนจริงๆแล้วมันมีรายละเอียดมากอย่างสิงคโปร์เนี่ยเพิ่งประกาศสร้างขยายโครงการ Marina Bay Sands เขาเรียกว่า IR2 นะครับซึ่งจะเป็นการลงทุนสร้างตึกขึ้นมาใหม่โรงแรมอีก500 กว่าห้องนะครับศูนย์ประชุมอีก 15,000 ห้องนะครับมูลค่าการลงทุนประมาณ 6,000 ล้านหรือเกือบ200,000 ล้านบาทนะครับที่โอซาก้าแน่นอนถ้าท่านได้ยินข่าว MGM ก็เริ่มตอกเสาเข็มแล้วมูลค่าโครงการก็ประมาณเท่าๆกัน 6-8,000 ล้านเหรียญนะครับสร้างหอประชุมแห่งชาติขนาดใหญ่สร้างทัวริสต์เซ็นเตอร์ขนาดใหญ่ขึ้นมาเลยดูแผนที่แล้วไม่น่าเชื่อว่าเราจะไม่มีนะครับครับผมอย่างของโอซาก้านี่จะเป็น MGM นะครับ MGM โอซาก้าเขาทำเองไม่ได้หรอกครับเขาก็ต้อง X กันนะครับอย่างของสิงคโปร์ก็คือแซนมารีนาเบย์แซน ใช่นะครับกับกลุ่มแซนกับเจ้าใหญ่ขึ้นมาซึ่งของโอซาก้าของเราถ้าเราคุ้นเคยเราเรียกกันว่า Entertainment Complex แต่ว่าถ้าเป็นที่ประเทศญี่ปุ่นเขาเรียกว่า IR คือ Integrated Resort จริงๆคือเรื่องเดียวกัน Integrated ก็คือการรวมการบูรณาการนะครับมันก็จะมีเนี่ยศูนย์ประชุมโรงแรมครบวงจรนะครับซึ่งผมเคยคุยกับผมตอนมีลูกเราก็รู้สึกว่าทำไมประเทศเรามันขาดแคลนสวนสนุกจังเลยสวนสนุกที่แบบดีด้วยนะผมไม่ได้บอกว่า Dream World ไม่ดีนะแต่ตัวเลือกเราน้อยไงนะครับผมทำไมเราไม่มีอ่ะผมไปเกาหลีผมก็ไปดู Lotte World ผมโอ้โหดีจังเลยอ่ะทำไมเราไม่ทำเนี่ยก็เจอคนที่มีศักยภาพเจ้าของห้างหรือเจ้าของสิ่งที่เขาทำเอนเตอร์เทนเมนต์ของเด็กที่เราดูว่าน่าจะมีศักยภาพในการเติบโตตรงนี้ได้ผมว่ามันมีหลายห้างนะที่ห้างเราก่อนอันนี้เราก็มีข่าวว่าขนาดใหญ่มากคุณทำตรงอีเวนต์ฮอลล์ขนาดใหญ่ตรงนี้ทำลองคุยไหมเสนอสรุปผมก็เพ้อเจ้อไปนะไม่ได้ไปลงทุนเขาไม่มีเงินเขาบอกว่าเคยคิดหมดแล้วทำ business model แล้วทำยังไงก็ไม่มีวันคุ้มเป็นไปไม่ได้เพราะว่าตราบใดที่ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลหรือถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนจากสิ่งที่เป็น entertainment complex คือตัวมันเองอยู่ด้วยตัวมันเองไม่ได้สิ่งเหล่านี้ฮะต้องมีสิ่งอื่นมาเอื้อแล้วมาหนุนมันเช่นบังคับปันส่วนที่เก็บค่าธรรมเนียมหรือภาษีที่สูงกว่าจากธุรกิจทั่วไปทำไม่ได้แต่อาจจะเก็บจากคาสิโนได้และเอาเงินเหล่านั้นมาอุดหนุนเพื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในขณะเดียวกันก็จะได้ปริมาณนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นค่าใช้จ่ายต่อหัวจากนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นมาอยู่ตรงนี้เพราะต่อให้ลงทุนณตอนนี้เราก็ไม่มีจำนวนทั้งปริมาณและคุณภาพมากพอที่จะมาอุดหนุนให้เศรษฐกิจตรงนั้นเดินหน้าต่อไปได้สิงคโปร์ประเทศเล็กกว่าเราผมไปล่าสุดมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปดู Phantom of the Opera ผมดูว่าอยู่กี่เดือนอยู่เพราะอาจจะไม่ผิดนะครับประมาณ2 เดือนหลังจากนั้นจะมี Lord of the Ring the Musical มีโอ้เขามีเยอะมากเลยผมว่าเอ๊ะทำไมมันอยู่ได้นานจังอย่างPhantom of the Opera เคยมาที่ประเทศไทยเล่นอยู่ประมาณ5 รอบครับหมดไม่มีคนดูแล้วเขาอยากอยู่นานนะฮะเขาไม่ได้อยากย้ายหรอกแต่เรามีกำลังแค่นั้นเพราะอะไรเพราะนักท่องเที่ยวที่มาไม่ใช่นักท่องเที่ยวที่ high spending ต่อหัวแต่ถ้าคุณมีสิ่งนี้เกิดขึ้นไม่ใช่คนไทยก็ได้ต่างชาติก็มามันก็วนอยู่ตรงนี้อย่างน้อยภาษีนี้เกิดขึ้นกับประเทศไทยไหมใช่โรงละครของไทยไหมใช่เดินมาต้องกินต้องสารพัดกันทั้งหมดอยู่นานขึ้นไหมใช่ spending เกิดขึ้นเป็นต้นพยายามทำให้เห็นว่ามันดึงคนที่มีศักยภาพเข้าสู่ประเทศมากขึ้นครับผมนะแล้วก็ส่วนหนึ่งของรายได้จาก Entertainment Complex เนี่ยมันก็นำมาเป็นภาษีของเป็นรายได้ของรัฐบาลที่จะนำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาทางสังคมหลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของเด็กและเยาวชนนะครับเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาแถลงข่าวเปิดตัวแคมเปญเพราะทุกที่คือโรงเรียนนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเด็กหลุดจากระบบการศึกษาเยอะมากเลยนะครับใช่ครับมีเยอะมากนะครับที่เขาไปสำรวจกันมานะครับเด็กและเยาวชนตั้งแต่อายุ3 ขวบถึง24ในประเทศไทยนะครับในปีก่อนหน้านั้นคือ2517เนี่ยหลุดออกจากระบบการศึกษาก็แปลว่าไม่ได้เรียนหนังสือแล้วเอาง่ายๆ1,20,000 คนโดยประมาณเฉพาะที่สำรวจเจอนะครับล่าสุดหลังจากเห็นปัญหาตรงนี้ความพยายามในการแก้ไขปัญหานี้เพื่อที่จะดึงเด็กกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้นะฮะตอนนี้ลดเหลืออยู่ที่ 880,000 คนโดยประมาณซึ่งถามว่าตัวเลขยังสูงมากแต่ก็ลดไปได้ 20% นะถ้ามองนะครับก็ถือว่าดีขึ้นนะครับแต่มันยังคงมีปัญหาถามว่าสิ่งหนึ่งก็คือเด็กที่ไม่ได้เรียนก็ไม่ได้พัฒนาตัวเองเพราะฉะนั้นรายได้ต่อหัวเขาก็ต่ำเขาก็ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะยกระดับเรื่องของทั้ง GDP ทั้งของตัวเขาเองทั้งของในเชิงสังคมหรือแม้แต่เป็นแรงงานคุณภาพที่จะเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันทั้งภายในประเทศระหว่างองค์กรของตัวเขาเองหรือตัวเขาเองก็ได้กับแรงงานอื่นๆและแม้แต่ปัจจุบันที่เขาเป็นผ
พลเมืองโลกประชากรโลกอะที่เขาต้องแข่งขันในระดับนานาชาติด้วย การเรียนมันเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นเขาเลยเกิดแคมเปญว่าทุกที่คือโรงเรียนนั่นแปลว่าการดึงกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาให้เรามองภาพให้กว้างขึ้นว่าไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเห็นเขาไปนั่งอยู่ในห้องเรียน ใช่ครับ อยู่ตรงไหนก็ได้หรือแม้แต่องค์กรใดๆที่มีความพร้อมมีศักยภาพสามารถจัดระบบการศึกษาได้แต่เช่นกันครับเมื่อตรงนี้จะเปลี่ยนมุมมองนะครับทุกส่วนต้องเปลี่ยนมุมมองด้วยเช่นการสนับสนุนเรื่องของการศึกษาต้องไม่ใช่ไปแค่โรงเรียนแบบที่มีเสาธงยืนอยู่ตั้งอยู่ข้างหน้าเท่านั้นนะครับรูปแบบของโรงเรียนจะแปลกแตกต่างไปการสนับสนุนงบประมาณการช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆต้องตามไปถึงสิ่งเหล่านั้นให้ทันการให้ทุนการศึกษาต้องไม่ได้มันต้องไปในที่ที่มันกว้างขวางขึ้นเพื่อให้เขาสามารถเข้าถึงการศึกษาเพราะว่าทุกที่สามารถเป็นโรงเรียนได้มากขึ้นนะครับเขาเลยนำเสนอนะฮะโรงเรียนต้องมีการปรับยืดหยุ่นนะครับการศึกษานอกระบบหรือตามอัธยาศัยผ่านกรมส่งเสริมการเรียนรู้ศูนย์การเรียนรู้โดยสถาบันอื่นๆทางสังคมสามารถช่วยได้ในการดึงคนกลับเข้าสู่ระบบตรงนี้เช่นมูลนิธิสมาคมหรือกลุ่มอาชีพต่างๆนะครับหรือแม้แต่ให้ครูเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้และครูเนี่ยรวมกลุ่มกันแล้วเป็นผู้จัดการศึกษาได้นะฮะครับแล้ววุฒิล่ะวุฒิการศึกษาล่ะก็อันเนี้ยบอกเลยว่ากำลังจะเป็นเทรนด์ของการศึกษาแล้วก็รัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเตรียมเสนอกฎหมายด้วยที่จะทำลักษณะหน่วยกิจธนาคารหน่วยกิจคือธนาคารหน่วยกิจความเชี่ยวชาญเรื่องอะไรเนี่ยไปสอบเอาหน่วยกิจเลยแล้วก็ได้วุฒิอะไรกันไปเพราะนั้นก็คือทำให้ทุกที่เป็นโรงเรียนสามารถเทียบหน่วยกิจนั้นในเชิงวิชาชีพก็ได้เป็นวุฒิออกมาได้ใช่ครับคือก็บางคนเลี้ยงไก่ทั้งชีวิตเนี่ยเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการเลี้ยงไก่แล้วคุณจะไม่มีคุณค่าทางการศึกษาในฐานะที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเลี้ยงไก่เลยเหรอหรือเขาปลูกต้นไม้เก่งกว่าเรามากคุณจะไปเรียนเกษตรเรียนอะไรคุณก็อาจจะปลูกต้นไม้สู้เขาไม่ได้เขาไม่มีคุณค่าในเชิงหน่วยกิจเลยเหรอเพราะฉะนั้นตรงนี้มีในระดับไหนวัดผลกันออกมาเทียบกันออกมาเหมือนก่อนหน้านี้ดร.สมศักดิ์ชลชนไงที่เขามองว่าอ้าวช่างผมทำไมเป็นแค่ช่างผมเหรอเขาทำช่างผมจนช่างผมได้ปริญญาได้ใช่เป็นหลักสูตรแต่มีเกณฑ์นะฮะมีเกณฑ์ในการเทียบวิชาชีพออกมาเป็นวุฒิได้ครับปิดท้ายสั้นๆเรื่องของตึกสตง.ถล่มครับโอ้โหสตง.นี่ตรวจสอบหลายหน่วยงานนะครับสุดท้ายมีข่าวมาว่าพบเจ้าหน้าที่ภาครัฐในระดับผู้บริหารองค์กรอิสระก็คือสตง.เนี่ยไปเกี่ยวข้องกับการหัวประมูลล็อกสเปคในกระบวนการออกแบบนะจริงๆก็มีข่าวมาแล้วเป็นผู้บริหารระดับใหญ่ด้วยและเป็นคนดังด้วยครับก็เขาดูตรวจสอบจากเฉพาะเริ่มต้นคือสัญญา3ฉบับคือสัญญาของการออกแบบสัญญาของการก่อสร้างและสัญญาของการควบคุมงานนะครับ DSI ครับเปิดเผยออกมาแต่นี้ยังไม่ได้สรุปว่าผิดนะฮะแต่ DSI พบนะฮะว่ามันมีหลักฐานนะครับที่มีความเกี่ยวข้องนะครับตรงนี้นะครับมีเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องมากกว่า70รายรวมถึงผู้บริหารระดับสูงเขาแบ่งออกเป็นคือกลุ่มผู้บริหารองค์กรอิสระนะครับก็คือสตง.เองเลยนะครับคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องรวม10ชุดในกระบวนการออกแบบก่อสร้างคุมงานแล้วก็คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาตามกฎหมายจัดซื้อจัดจ้างตามมาตรา27อีก15คนและพูดชัดๆเลยว่ายืนยัน DSI นะยืนยันว่ามีชื่อของนายมนเทียนเจริญผลผู้ว่าสตง.คนปัจจุบันรวมอยู่ตรงนี้ด้วยซึ่งไม่ได้บอกว่าผิดนะฮะแต่มีชื่อรวมอยู่ว่าต้องเข้าสู่กระบวนการไต่สวนด้วยรวมอยู่ในสำนวนนี้แล้วและจะส่งต่อให้อยู่กับปปช.นะครับภายใต้อำนาจของปปช.ตามกฎหมายที่ให้อิสระในการตรวจสอบตอนนี้ครับสิ่งที่พบก็คือมีการปลอมแปลงลายเซ็นนำชื่อผู้อื่นเนี่ยที่ไม่มีคุณสมบัติตามข้อกำหนดมาลงนามในเรื่องนี้นะครับอันนี้ก็เป็นข่าวก่อนหน้านี้ไปแล้วซึ่งไม่ได้เซ็นอย่างแล้วบอกล็อกสเปคตรงไหนเขาบอกว่าก็คือมันมีก็คือมันมีบิดดิ้งนะฮะแล้วบอกว่ามีผู้เสนอเนี่ยยื่นเข้าชื่อเสนอทั้งหมด19รายแต่ถึงเวลาแล้วเนี่ยมีเพียงแค่บริษัท PN Synchronize จำกัดหรือซึ่งเป็นในเครือของ PKW ที่เสนอราคาส่วนอีกบริษัทอื่นๆเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมก็เลยมีการกำหนดข้อยกเว้นหลักเกณฑ์เพื่อให้สามารถดำเนินการได้ซึ่งตรงนี้พบว่าการดำเนินการยกเว้นตรงนี้มีส่วนเอื้อประโยชน์หรือเปล่าใส่เครื่องหมายคำถามใหญ่ๆนะครับฝากคำถามนี้และรวบรวมตรงนี้เขาเจอและรีมาร์กไว้แล้วส่งต่อให้ปปช.ไต่สวนครับส่วนภาคประชาชนนะครับนำโดยพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยคุณนรากรติยายนในฐานะประชาชนเนี่ยก็นำรายชื่อประชาชนกว่า 30,000 รายชื่อเนี่ยนะฮะไปยื่นให้กับกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการยกระดับมาตรฐานการก่อสร้างมาตรฐานความปลอดภัยการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบและการพัฒนาศักยภาพนะครับก็ไปยื่นให้รวมไปถึงทางปปช.ด้วยตรวจสอบเรื่อง
รื่องนี้เพราะเห็นว่าสิ่งที่สูญเสียเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวสตงนะมันคือภาษีของประชาชนที่เสียไปกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย ครับผม นะครับ ก็ความเคลื่อนไหวจากทางภาคประชาชนเพราะว่า ครับ ผมเคยถามคำถามนะว่าถ้าเราเจอเรื่องแบบนี้แล้วเราอึดอัดจังเลยเราทำอะไรได้มากกว่าบ่น ครับ ไหม เนี่ยก็ ผมยังมีสื่อผมอาจจะเสียงดังกว่าบางคนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อ่า แต่ถ้าคนทั่วไปแล้วมันอึดอัดมากอ่ะแล้วผมคิดว่ามันไม่ควรปล่อยให้ความอึดอัดเนี้ยสุดท้ายแล้วกลายเป็นแบบ ครับ ช่างมันเถอะเข้าใจป่ะ ผมว่ามันจะเป็นเรื่องน่ากลัวมากถ้าทุกคนรู้สึกว่าช่างมันแล้ว ครับ สิ้นหวังไปแล้วอย่างหนึ่งก็คือทำแบบที่คุณนรกรคุณนรกรอาจจะเป็นสื่อนะฮะแต่ในฐานะเข้าไปครั้งนี้เข้าไปในฐานะของประชาชน ใช่ คือคุณ ครับ เป็น active citizen ได้คุณทำสิ่งนี้เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายได้รวมกลุ่มกันนะครับก็อย่ายอมแพ้ ครับผมหมดเวลาของคุยคลายข่าวประจำวันนี้แล้วนะครับเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ครับหลังเคารพธงชาติวันนี้เรา3คนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ